สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช anel ภูมิอโลนนะครับอยู่กับท็อป ดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วง วุ่นวาย วันนี้มา react ซีรีส์ Why Are You ใช่ครับ EP EP ที่ 9 แล้วนะครับแล้วก็ เป็น EP ที่เสี่ยวมากเห็นคนบอกเยอะ ใช่ก็จะ เปิดตัวช้ามาก เปิดเลยเหรออีดอก ไม่ไหวแล้วเมื่อย กำลังจะเกรินเลยว่าแบบวันนี้เราเป็นที่ว่างไว้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีต้อนรับนะครับครูก้าก ล้านะครับ ทำไมครูก้าต้องเป็นคอควายสระอูก่อนหรือแบบให้เก๋เฉย ไม่ได้เก๋ อ่า ต้นน้ำกับมีนพีรวิทย์เป็นคนตั้งให้ เฮ้ยผู้ชายตั้งให้ ครูก้าไม่ใช่ลูกอม เอาไม่ใช่ลูกอมนะ แต่อม แต่อมเก่งลืม อมได้อยู่ เอาได้อยู่ อมลูกอม เอาลูกอม บอกนามสกุลดีมาก แนะนำตัวหน่อยครับเป็นใครยังไง ชื่อกล้าเป็น acting coach ของซีรีส์เรื่อง Why Are You the Series เอ๊ครูก้านะครับ ปรบมือปลอมมาก ไปไงมาไงถึงไปเป็น acting coach เรื่องนี้ได้ เรารู้จักกับชีวิน ที่ร่วมกับ เป็นรุ่นน้องเราแล้วก็ อ๋อ เหมือนตอนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายที่เราจะทำ acting coach เต็มที่ อ่า แล้วชีวินอ่ะมาติดต่อว่ามีซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วก็เราก็เลยบอกว่าเราไม่เคยทำวายเลยนะ อ๋อเหรอตอนแรก ไม่เคย ทำอะไรมาบ้าง ทำพี่นาค อ๋อพี่นาค แล้วก็ไปแบบกระจอกกระแจกกับ acting coach คนอื่น อ่า แบบไปช่วยแล้ว แล้ว ก็ เราก็ทำโมด้วยใช่ไหม ใช่ แต่พอมาเป็น acting coach ก็เลยแบบปิดโมทำ acting coach เลย อ้าวเธอปิดโมแล้วเหรอที่เธอบอกเรา ใช่ แล้วมันต่างกันไหมหมายถึงว่าการทำงานอะไรเงี้ย มันโชคดีที่เราเป็นโมแล้วเราก็เอาคำโน้มน้าวของเวลาไปแบบมาอยู่กับพี่นะอะไรเงี้ย อ๋อ ก็ไปเอาไว้คุยกับเด็กไง อ๋อ อ๋อเอาไว้จูนกับเด็กเวลา เวลาจู สอน กับเด็ เด็ ก ก ก็เวลาคุยก็มันไม่ได้คุยเป็นว่าสวัสดีครับคุณครูกล้าครับอย่างเงี้ย อ๋อไม่ มันก็จะเป็นแบบว่ามึงมานี่มา อ๋อ อย่างเงี้ย อ๋อมัน คนละแบบ คือมันสนิทกันมากกว่า ใช่ เด็กก็จะไม่เกรงเธอ ใช่ไม่เกรงอย่าเกรงเยอะอย่าเกรงเยอะ คือเหตุผลน่ะที่เอาครูก้ามา EP ที่ 9 เพราะว่า EP เนี้ยเขารุนแรงนิดนึ รุนแรงนี่ไง ใช่ ไปทะเลมาละ เป็นทะเล เล ก้าว เว ไป อ ที่ ร์ ฮาวาย ฮาวายเอียนสุ แล้ว ด ตอนที่เขาเรียกอะไรนะโค้ช EP 9 เนี่ย แบบติดขอบเลยไหม เอาจริงๆ EP 9 เป็น EP ที่ เหนื่อยไหม ไปโคตรทะเลเหนื่อยมาก เหนื่อยใช่ไหม เพราะว่ามันต้องสู้ลมสู้ฝน เวลาใส่คือก็กระแดะไง อ่า ก็ต้องใส่แบบ ร้อน โมงด้วยอะไรด้วย อ่า เพื่อจะแบบตัวเองก็กลัวแต่ทุกทีพอเข้าไปปุ๊บก็ลืมถอดหมด เพราะมันจะต้องดู acting อะไรอย่างเงี้ย แล้วอารมณ์นักแสดงเนี่ยเป็นไงบ้าง อุปสรรคเยอะมากกว่า อย่างสมมติว่าเราต้องมีซีนเลิฟซีนหรือว่าอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม อ่า มันไม่ได้เปิดแอร์ไง ๆอืม แล้วมันทะเลมันแบบตอนกลางคืนมันเหมือนคลายความร้อนอะไรเงี้ย มัน จริ ก็ ง จะร้อน มันก็จะร้อน อุปสรรคเยอะแต่ว่านักแสดงโอเค นักแสดงโอเคคือสู้ สู้ สุด ตายไหม ๆเอาจริงๆ ซีนต่างๆอ่ะใช้เวลาถ่ายแบบนานมาก อ่า แล้วเหมือนกับฟัดกันอยู่อย่างนั้นอะ อ่าค่ะเดี๋ยว ฟัดอะไรอ่ะงงมาก ฟัดอะไรนะ สปอยเหรอ ถามนิดนึงเอาซีก่อนพี่ซีก่อนพี่ซีเนี่ยโค้ชยากไหมหรือแบบต้องมีเทคนิคอะไรพิเศษ พี่ซีอ่ะเนี่ยเราเห็นว่าพี่ซีเขาจะเล่นแข็งมากตอนแรกใช่ปะ ใช่ ก็คือจริงๆอ่ะมันโดนการวางคาแรคเตอร์แบบนั้น เท่ เอาจริง ๆ ไปนั่งไม่รู้จักกันแล้วเป็นแบบเฮ้ยมันดีอย่างเงี้ย ก็ไม่ นไม่ได้ ไม่ธรรมชาติ มันก็เลยกลายเป็นแบบคุณเป็นใครเนี่ยอยู่ตรงนี้คุณเป็นใครเนี่ยแล้วก็มาอยู่เจอเตอร์ อ่า เจอใครก็ไม่รู้ทะเลาะกันตั้งแต่มันก็เลยนิ่งเอาจริงๆพอตอนหลังๆเราจะเริ่มรู้แล้วว่าพี่ซีเริ่มปล่อยความเป็นตัวเองออกมากล้าโดนวางไว้2อันคือ เวลาไม่รู้จักกับรู้จักคาแรคเตอร์ต้องเปลี่ยนแตกต่างกันมันคือความเป็นมนุษย์ แต่ก็โดยสิ้นเชิงกันนะ ใช่ เอาอย่างนี้เหมือนเราอยู่มาถึงปุ๊บ เฮ้ย มึงเป็นคนไม่ค่อยคุยเลยนะ อะไรเงี้ย พออยู่ไปเท่าสนิทกัน พูดไม่หยุด เราก็ ปกติ เราก็มาตีความให้มันเป็นแบ่งเป็น2อัน เพราะไม่งั้นจะไม่เห็นพี่ไฟท์เรื่องมันจะไม่เดินอ่ะ มันจะไม่เกิดการพัฒนาของตัวละคร ใช่ ส่วนน้องเซนล่ะน้องเซนเป็นไง เซนส์ตอนแรกไปดูผลงานเขามาเยอะมาก อ่า ๆ เพราะว่าเซนส์เล่นมาหลายเรื่องแล้ว หรือว่า ใช่ เล่นซีรีส์วายมาด้วย เราก็เหมือนต้องมานั่งตีความกับเซนส์แบบเปิดใจกันว่า มันจะต้องแตกต่างจากเดิม โดยที่แบบพัฒนาสิ่งที่มีเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย อ๋อ บางทีเซนเล่นอะไรเงี้ยเซนก็มาบอกว่ามันยังไม่รู้สึกขนาดนั้นทำยังไงถึงรู้สึกเราก็พัฒนาเซนให้เป็นติวเตอร์ได้ เขามาปรึกษาเลยเหรอ ปรึกษาทุกคนจะต้องแบบนั่งเข้าห้องเหมือนห้องดำนั่งคุยกันว่าคุณมีปัญหาอะไร บอกความในใจใดๆ ใช่ อืม ถ้าไม่มีปัญหาเราจะเป็นคนจี้เองว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้น เราเอาขึ้น เพราะเราเห็นใช่ไหม ใช่เราเอาขึ้นให้เล่นให้ดูแล้วจี้เป็นจุด อ๋อเหมือนให้เล่นฉากนั้นให้ดูเลยอย่างเงี้ย ใช่ เหรอ เอานี้สิเคต อ่า ประเด็นคือ secret ตอนเอามาครั้งแรกเราเข้าไปครั้งแรกตอนจะเป็น acting coach หมายถึงเซนใช่ไหมเนี่ย ทั้งหมด อ๋อทั้งหมด ไปถึงปุ๊บเราก็จับเทสเป็นกลุ่ม อืม พอเสร็จปุ๊บเราก็คิดในใจว่ารอดปะวะ อันที่พูดจริง คือ รอดปะ คือ วะ มันไม่ไหวเลยเหรอ คือมันไม่ได้ว่า เขามาคนละทิศละทางกัน คือเขาอย่างดูมันดิเป็นในโซนของพิธีกร เวลาเขาเล่นเขาจะเล่นเป็นแบบโชว์ เป็นพิธีกร เล่นโชว์อะ อ่า โชว์ให้มันทุกอย่างมันสนุก อ่า ส่วนฝั่งเลียวมันก็เลียวไปเลย ฝั่งเซนก็เลียว เลียวฝั่งที่เคยเล่นมันก็เลียวไปเลย พอมันประกบคู่กันปุ๊บมันทำให้แบบมันเกิดการถกเถียงกันพวกคนเล่นยังไงอะไรเงี้ย ไม่เข้า ต้องหาต กั รงกลาง มันไม่เข้ากัน ใช่
แล้วก็ลองคิดดูดินักแสดงทั้งหมดอ่ะมีทั้งหมด กี่คนนะทั้งหมดอ่ะ 20 ที่แบบหลัก โอ้ ๆ โห อะ 18 ประมาณเนี้ย เวลาเข้าโค้ชทีก็ต้องโค้ชหมดเลย ใช่ เราได้ข่าวว่าโค้ชนานมากเป็นแบบหลายเดือน 40 ครั้งตอนแรกอ่ะเขาวางมาว่าอยากเวิร์กช็อป10 ครั้ง เออ แต่เนี้ยพอรู้เลยพอดูจากศักยภาพทั้งหลายเลยก็บอกว่าไม่อยู่ ไม่พอ แล้วก็สอนไปเรื่อยๆ ปกติสมมติว่านัดน้อง อ่า บ่ายโมงจะต้องเสร็จ3 ชั่วโมงก็4 โมง อ่า เที่ยงคืน ทุกวัน ทุกวัน อันเนี้ยบอกว่าเป็นครั้ง 40 ครั้งแต่ 40 ครั้งเนี่ยโดนแถมไปอีก เป็นชั่วโมงไปอีก ใช่ เพราะว่าพอมันเป็นครูอ่ะพอมันเห็นเด็กเล่นไม่ได้อะ มันต้องทำไม่ได้ มันทำไม่ได้มันไม่ได้มานั่ง เป็นลูกเรา เป็นจำนวนเงิน หรือว่าจำนวนครั้งที่เราจำเป็นต้องทำอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ตีกลับมาที่ผลงานเรา มาลายเซ็นเราไงอืม มันคือการทำให้บรรลุจุดประสงค์ของตัวเราเองด้วย แล้วก็ของหนังด้วย คือเราปล่อยผ่านไม่ได้ ใช่ แล้ว ใช่ อืม เราโดนวางไว้แล้วแหละว่า พอเรามาทำเรื่องเนี้ยสิ่งที่ทำคือเขาชีวินตีความมาว่าอยากให้เลียวกับหนัง แต่มันหนังกูเคยบอกแล้ว ออฟก็พูดบอกว่าเรื่องนี้อยากให้แบบมีฟิลหนัง ใช่ ไม่ใช่ฟิลซีรีส์ ตัวเล็กมากเลยอะ ไม่แล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราดูก่อนแล้วเดี๋ยว ได้ เรามา เลยอย่าไปทีละช็อต เอาเหรอไปทีละช็อตเลยนะ ไม่เอามาทีละเบรกนะ ทีละเบรก ทีละเบรกดีกว่า โอเค เดี๋ยวโดนด่าอีก เออ คือห้ามพูดใช่ไหมคือว่าตอนมันมาแล้วห้ามหยุดใช่ไหม จะพูดต้องหยุด อ๋อต้องหยุดก่อน จะหยุด ใช่ เออ มือใหม่เนาะ มือไม่โอเค อย่าว่านะ อย่าว่านะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ดูไหม เดี๋ยวไปดู เออ ไม่ นะครับ มีคนอยากดูแหละ YIU EP กูอยากดู 9 นะครับ เบรกที่ 1 เนาะแกะ เริ่ม ไป ดี ยัง การตอบนี้เหมาะสำหรับ เล่นเหมือนออปชั่นเลยนะ เล่นเหมือนกันเหรอ เออ ก็ดูมา เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม อันนี้ไม่เคยทำดีแอมาก่อนเลยใช่ปะ ไม่เคย การใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ พ่อกับแม่ไม่โกรธผมนะครับซอนน่าจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง เพื่อจะเจอทางที่ใช่ไง 1 2 3ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่คอนเสิร์ตการกุศลจากชมรมฟุตบอลค่ะ อีเดียนนี่เล่นด้วยนะ จริงเหรอไหนอ่ะ จริงมี ในเนี้ยเหรอ อยู่ในนี้แหละ อยู่หลังซอน คือตอนนั้นน่ะคิดในใจเลยต้องฆ่าซอนให้ได้ แต่ซอนสวยนะนางดีอ่ะ ซอนสวย เล่นเก่ง เล่นดีเล่นเก่งจริงๆน้องเป็นธรรมชาติไงน้องยังเด็ก ใช่หนักใจกับการปลดกระดุมจริง กูอยากรู้ว่าใครเป็นคนสั่งให้ปลดกระดุมขนาดเนี้ยอีดอกมันเยอะไปปะ เอางี้ ๆ โจทย์มันมีอยู่ว่า เออ พี่ซีจะต้องเซ็กซี่ อ๋อโจทย์คืออย่างนี้ ใช่ ต้องหวี คนที่สั่งให้ปลด คือ ออปชั่นค่ะ อ่ะ ขาย ได้ ขาย คือปลดอย่างเงี้ยถอดไหมอ่ะ มันก็ไม่ได้คิดดิมึง แล้ว ไม่เดี๋ยวดู ใครหึ อ่ะ ง ปลดอย่างนี้ปุ๊บชีวินก็สามารถแก้เกมได้ดูกับ อ่า ได้ใจ เอ้า ยิ้มหน่อยแล้ววันนี้จะได้เป็นวันที่ดีนะยิ้มหน่อยยิ้มกว้าง ไม่มี acting การ ๆกว้างกว่านี้ เราเป็นคนกำกับอะเนาะคนโค้ชอะเนาะ พอแล้วพี่จะทำอะไรก็ไม่เกี่ยวกับผมไม่ใช่เหรอมึงก็รู้ว่ามันเกี่ยว เขาเริ่มเบลนไปกับฟิลเตอร์แล้วเนาะ ใช่ใช่ ก็ถ้าพี่รู้ว่าเกี่ยวอะวันนั้นไม่อยากทำอย่างนี้สิ พี่รู้นี่ความสัมพันธ์ของเราอะมันยังไม่มั่นคงเลยนะพี่ โอ้อืม กู งานแบ ชั บ ดเจนกับมึงมากขนาดนี้แล้วนะมึงยังไม่รู้อ่ะแต่กูก็เข้าใจแหละว่าคู่เราอะไม่ได้เริ่มต้นอย่างคนอื่นเขาอะแต่เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เนี่ยทะเลอะคือคำตอบของเรากูแทบจะรอถึงวันพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย เป็นนี้นี่ไม่รอ นี่ใส่เลยเหรอ อืม อุ้ยทุกครั้งนะ เอาจริง นี่คือเสือท้องน้อยแล้ว ทำไรอ่ะ ดูสิเขา สกี เอาจริงระแวงลูกกระเดือกเลย จริงก็ชอบกินลูกกระเดือกกันมาก
ยายน้องนี่ก็ลายให้เรานะ อะไรเนี่ยกระเป๋าอยู่ไหนเดี๋ยวกูช่วยจับปะ คือธรรมชาติอ่ะคนมันไม่ปวดกระดุมเยอะขนาดนี้ไง เกิน บ้ามันมีกล้ามไงไม่เคยเห็นหรอคนมีกล้ามก็ต้องโชว์นะ ไม่ขนาดนี้ ไม่ได้หรอ นี่จะหมดแล้วอ่ะ ถือว่ากระดุมขาด อยากตีออกมาก แต่มันก็ไม่ดูโปเป้าโป ทำเป็นปะเนี่ย ช่วยแก้ตัวเลยเต้ แน่ใจ เซ็กซี่หรือเซ็กซี่ เซ็กซี่ เนี่ย น่ามีคนใช้นะคะพับผ้าไม่เป็น ทำไม่เป็นก็บอกจะได้สอนนี่ มองล่องอกพี่ซีใช่ไหม น้องคนเดียวไปเอาหนูสอนมาจะได้ทำเป็นนะดูยากเลยลองดูไม่เห็นยากเดี๋ยวก็เก่งพี่เนี่ยดูยากเลยเก่งปะเก่งพี่ไบร์ทผมว่าผมยังไม่มีชุดเล่นน้ำเลยอ่ะพี่แบบไหนดีเนาะไม่ต้องใส่ดีกว่าเนาะถอดหมดเลยดีไหม แน่จริงสำหรับ เดี๋ยวผมต้องถอดแล้วลงไปข้างล่างคอนโดดูก่อนแล้วลองถอดให้ดูเหมือนโป๊ะ ชอบไหมตรงนี้ ไม่โป๊ะ มันเขินเหรอ ใส่เข้าไปอีกนะ มันต้องห่วงอ่ะ ไหนดินี่ เป็นกูอยู่ด้วยกัน2 คนกูให้ถอดเลย แล้วอมเลย อุ้ย ลูกอม ไม่โป๊ะใช่ไหม ขอบคุณนะก้า แล้วพี่ไม่โป๊ะอ่ะ กินเนื้อไม่ใช่นะนี่เป็นโคนแล้วดูออก เนี่ยมาดูมันก็ไม่ติดเนี่ย อ๋อ เปิดจังเลยเนี่ยเสื้อเนี่ยเนี่ยติดไม่เอาติด อย่างนี้นี่เอง ถ้าไม่ติดเตอร์ถอดเสื้อนะ ห่วงนั่นแหละห่วงไปห่วงมา นี่อ๋อเดี๋ยวเตอร์ตั้งชื่อให้ใหม่ ลุงสมชายสนุกมาก ดูเป็นกำนันดู ให้เก็บเสื้อผ้าต่อพี่ น้องเล่นเองนะลุงสมชาย อ้าวจริงเหรอ จริง ส่วนใหญ่อิมพอไว้เยอะปะ ถ้าสมมติเบรกก่อนกดค่าก พั ด ก เบรกก่อนโอเคส่วนใหญ่เวลาเราโค้ดเราจะรู้สึกว่าตอนเล่นอยู่ถ้ารู้สึกอะไรแล้วพูดเลย หมายถึงว่าถ้ามันยังมีอยู่จริงๆนะตอนนั้นไม่ใช่ประดิษฐ์ขึ้นมาจากการความคิดเอง เช่นพอเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นเราสามารถพูดได้เลย อ๋อไม่ได้ไปปิดกั้น เพราะว่า ไม่ได้ ใช่ อะไร ใช่เพราะไม่งั้นเด็กจะต้องรู้สึกว่ามันเป็นล็อกที่เขาโดนจำกัดมา อ๋อ เรื่องนี้มันเลยทำให้เป็นแบบนี้มันเลยทำให้ดูเรียว อืม เขาอยากพูดอะไรก็พูดอย่างสายฟ้าซน อืม อยากพูดอะไรก็พูด อยากทำอะไรก็ทำจนไปถึง EP ที่แล้วคือจูบกันเองแบบ ไม่ต้องบอก ตึ๊บ เลย ตึ๊บ ใช่ไหม อันเนี้ย จริงเหรอเองเหรออุ้ยอีไซน์มาเลยเนี่ย ไม่เราอะชอบคู่สายฟ้าสนมาก มันดูแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ2คู่นี้เป็นโอ้ยข้ามไปสายฟ้าซนได้ไหม ได้ นิดนึงอะเนาะ ได้ เนี่ยนี่เป็น ได้พูดได้ นี่เป็นเมียน้อยสายฟ้าซนนะรู้ยัง อุ้ยจริงเหรอ คือแย่งกันอยู่แย่งกันในทุกทีมเมียน้อยมาเลยค่ะอ่ะ อย่างนั้น ก็คือตัวสายฟ้ากับโซนอ่ะโซนจริงๆทอมมี่อ่ะโดยเนเจอร์แล้วเขาเป็นคนลบอยู่แล้วด้วย โลก เป็นคนแบบว่า ตื่นๆ เขาเป็นคนแพนิคกับซีนเขาอยากทำทุกซีนให้ดี อืม ส่วนจิมมี่รู้สึกอยากสนุก อ่า เวลาเข้าซีนรู้สึกอยากสนุกพอเขามาเจอกันตรงกลางอ่ะจิมมี่ก็ทำให้ทอมมี่สนุกแล้วก็ทอมมี่ทำให้จิมมี่รู้สึกว่าจะต้องเล่นดี มันก็เลยกลายเป็นแบบ มัน เออมัน ผส เข้าม กัน ผ นะ สาน ใช่ มันไม่ได้เครียดไปเลยหรือ ใช่ สนุกไป มันดี เลย นะ ใช่ ดูฟังแล้วก็แบบเข้ากันได้ มันตรงกลาง มันก็น่ารักอ่ะอันนี้ไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนเรื่อง ก็คุย ไว้ อิมพอไว้อย่างเหมือนน้องอย่างเงี้ยเซนเงี้ยเราอ่ะไม่อยากให้อยู่กับแพทเทิร์นมากเกินไปเซนเป็นคนเป๊ะมาก ทุกอย่างเลยปะ เอางี้เซนเวลามากองอ่ะเซนแทบไม่จับบทเลยนะ คือรู้มาก คือทำกันบ้านมาแล้วเหรอ ใช่จับบทคือขอดู1 รอบวึบเข้าเลย เก่งจังวะไอ้เหี้ย ดูปุ๊บเข้าปุ๊บเล่น พอเล่นปุ๊บสิ่งที่ทำคือบทที่โดนเพิ่มขึ้นมา คือสิ่งที่เห็นหรือว่าเกิดอุบิเหตุในซีน เกิดขึ้นจากตัวเขาเอง ใช่ เพราะว่าเราเคยบอกว่าถ้ามันเกิดแบบนี้ขึ้น เราไม่สามารถหยุดซีนบางทีอารมณ์มันกำลังดีอ่ะหมายถึงว่าจูบโดนปุ๊บแล้วมันเกิดอุบิเหตุหรือว่าอะไรก็ปุ๊บสมมติลิ้นเข้าก็จะบอกว่าลิ้นเลยเหรอพี่ คือมันก็คือเกิดขึ้นจริง แล้วพอมันก็ดู มันดูเป็นธรรมชาติ ดูไม่เฟก ดูเป็นธรรมชาติ เราก็เลยบอกว่าปล่อยไปสิ่งที่ทำคือ ไม่ใช่สะดุดแล้วหยุดพอหยุดปุ๊บอารมณ์มีคน เป็นหน้าที่คนตัด คือทำให้ตัวเองกลายเป็นติวเตอร์ไฟเตอร์ไปเลย ไม่ต้อง ใช่ คิดอะไร ใช่ ต่อไป ใช่ คืออยู่ในบทไปเลย ใช่ แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าซีกับเซนอ่ะบางทีเล่นเป็นซีเซนบางทีเล่นเป็น คนชอบพูดประโยคนี้เนาะ พ
เราจะบอกว่าจริงๆ ตอนเราวางคาแรคเตอร์น้องอะเราบอกว่าตัวละครไม่มีใครเป็นตัวละครได้100%เพราะมันต้องใช้ระยะเวลาในการแบบสมมติเทคนิคที่เขาบอกว่าฮอลลีวูดจะต้องไปเป็นตัวนั้นเลยอยากขับแท็กซี่ต้องไปอยู่เป็นแท็กซี่เป็นปีซึ่งไทยเราไม่สามารถที่จะ ทำได้ทำไม่ได้ คือทิ้งทุกอย่างไปแล้วเพื่อไปอยู่กับอันนั้นมันไม่ได้ต้องกินต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าง่ายที่สุดคือเอาตัวเองมาครึ่งหนึ่งแล้วถ้าเกิดสถานการณ์เนี้ยซึ่งตัวเซนต้องไม่เคยเจอแต่ติวเตอร์ต้องเจอแล้วเซนถ้าเจอสถานการณ์เนี้ยเซนจะเป็นยังไงอ๋อให้คิดว่าตัวเองจะเป็น ผูก ยังไง กับเรื่องของความจริงด้วยตัวเอง ใช่เพราะฉะนั้นน้องก็เลยจะไม่เกรงเพราะว่าถ้าตัวเองหลุดออกมามันก็เป็นพาร์ทหนึ่งของติวเตอร์ที่เซนรับบทพออย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยอย่างนี้ใครก็เล่นได้เอางี้ตอนเนี้ยถ้าพี่ท็อปเป็นไปเล่นเป็นติวเตอร์ก็จะเป็นติวเตอร์อีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าเขาเอาตัวเอง เหมือนเข้าทรงนะอีดอกเหมือนเข้าทรงปะ ของเราเล่นเป็นติวเตอร์ก็แบบรูปแบบหนึ่งเราก็แบบบอกน้องไม่ได้เวลาเราเข้าไปค้นเราก็แค่บอกเหตุผลแต่ทุกอย่างคือเรารู้สึกพอใจใช่ไหมที่เราเล่นออกมาพอใจเอางี้เวลา acting coach ดูอย่างเงี้ยบอกตรงๆ acting coach โลภหมายถึงเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ดีหรอกเรารู้ว่าน้องเล่นได้ดีกว่านี้ไปเรื่อยๆแต่ก็อยู่ระยะเวลาที่มันเกิดขึ้น ใช่อันนี้คือดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ใช่แต่เราถามว่าพอใจไหมพอใจพอใจเลยแหละได้อีกเอาจริงๆตอนอยู่หน้ามอมันเป็นอย่างเงี้ยน้องได้อีกอ่ะแต่พอมาดูอ่ะได้แล้วดีแล้วถ้าดีกว่านี้ก็คือออสการ์แล้วออสการ์ดรายี่เก็บกระเป๋าอะไรอย่างเกลียดท่ามากเอสมากเอลเอสมากใช่ปะเขาละมุนเนาะคู่เนี่ยแบบนี้ใช่หรือเปล่าที่เขาเรียกกันว่ารัก คือดีมากเลย And if this is love ยังไม่เคยได้รู้จักมันคือรักใช่ไหมที่หวั่นไหวไม่รู้ตัวใจสั่นรู้นี่มันจริงใช่ไหมที่ใครเรียกกันว่ารัก จริงฝั่งเซนน่ะใครก็อยากอีดอกฝั่งเยลลี่ช่วยบอกกันให้รู้หน่อยอย่างน้อยฉันจะได้รักเธอได้ทันจะคิวแล้วได้ปะไม่ได้หน้าของหื่นเนาะสิอ่ะอะไรวะยังไงต้องเมาใช่ไหมเมาเนี่ยมีเวลาให้เมาตอนนี้สิ่งที่ทำคือณสถานที่นั้นณแห่งนั้นเวลาเราบีฟอ่ะเราก็จะบีฟแบบเราก็บีฟผลร้ายแหละแล้วเรารู้สึกว่าความรู้สึกของเขาตอนนั้นเป็นยังไงเขาต้องแสดงออกมาแบบนั้นมันโดนพามาแล้วอ่ะมันถึงจุดเนี้ยก่อนหน้านี้มันจับแล้วจุ๊บแล้วอะไรแล้วแสดงว่าพอถึงจุดที่มันแบบเอาจริงๆมนุษย์เราอ่ะพอมันถึงจุดอ่ะเข้าใจมาเองเข้าใจอารมณ์แบบคือดูก็รู้แล้วว่ามาอีดอกแล้วกูไปดูในกองกูเขินตายค่ะเอาอย่างนี้ทุกอันที่อยู่อย่างเงี้ยบางทีอ่ะเวลาเล่นอ่ะจะเข้ากันอ่ะเนี่ยนั่งอยู่อย่างเงี้ยนะอินแล้วอยู่อย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ยอยู่ตรงเกาะเตียงแล้วแบบลุ้นใช่ไหมเป็นเพราะว่าเราอยากดูใกล้ที่สุดดูว่าตาน้องทำงานหรือเปล่าซีนทุกซีนของเลิฟซีนจำเป็นตาต้องทำงานเพราะเป็นการสื่อสารแบบโคสใกล้กันมากๆกันเนาะรู้สึกตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นดูเสียงกูไปทะเลมาตั้งหลายรอบแล้วไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้หน้าเป๊ะเนาะเซนน่ารักจริงๆมันควรตื่นเต้นแต่วันนี้เลยแหละมึงเอาดูท่าอ่อยแหละดูออกไม่อ่อยของง่วงเอาเหรอเป็นเชี่ยนมาละเอาจริงจับมือเปล่าอย่างงั้นจับรวยอย่างเดียวแล้วโคกว่าสุดท้ายคือดอกบานเราสองคนจะออกมาเป็นรูปแบบไหนวะเขาดราม่าอยู่อย่าโดนด่านะดูก่อนผมไม่รู้หรอกพี่แต่ผมมั่นใจและเชื่อมั่นนะถ้าเราเชื่อว่ามันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าหน้าไม่ดีจริงใครยังไม่รอดนะมันก็ต้องใช้เวลานะจริงเราไม่ควรจะบอกว่ามั่นใจแล้วอะดีจังเอามือนู่นน่ะมือนู้นน่ะทำอะไรอ่ะเช็คไงเช็คซอง
ก็ถ้ามันนูนขึ้นมาหน่อยก็ อุ้ยโอ้ my god ปกกระดุมไปอีก โอ้ย ตะกี้เพิ่งถอดให้เขาเองนะ ไม่เอาแล้วสมชาย สมใจไปก่อนเลยตอนนี้ เธอหน้าฟินมาก เอ้าทำไมอ่ะ เซนเสียเซลล์เหมือนกันนะ เอาจริง หลายรอบแล้ว เอาจริงถ้าเป็นเนี้ยลุกขึ้นมาตบหน้าเลยนะ หลายรอบแล้ว กูขอโทษนะเว้ย โอ้โหต้องเข้าห้องน้ำเลยคราวนี้ เวลากูอยู่กับมึง ส่งเสร็จเข้าห้องน้ กูห้ามใจไม่ไหวจริงๆว่ะ โอ้ยคำพูดเสียงหน้าเขาแบบไปหมดแล้วอะ กูอยากจะจูบมึงไปแบบนี้นาน อยากให้เขาชอบกันจ ๆ ริง โรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ยมึงและกูกลับก่อนนะกลับดีๆนะพี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่มารับนะครับ ๆ โอ้ย ครับ เขาไม่ค่อยพูดคำว่าพี่เนาะ ำใช่ อืม เขาบอกว่ากู ใช่ ดีใจอ่ะมีคนทักด้วยอ่ะ ว่า พี่ อ้าวเหรอ เราเป็นคนบอกให้น้อง พูดใช่ไหม เปลี่ยนเป็นความสัมเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้หน่อย อู้ดีจัง เซนสวยไปไหมอะ จริง อืม อีดอกหน้าแบบผู้หญิงเลยอะ ฮัลโหล อ๋อ ก็ถ้ามีชีสแล้วเก็บไว้ให้หน่อยละกัน โดดเรียนไปเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเจ แต่ อกัน แร นะ กโดดเรียนกับผู้ชายเลิศ เอาจริงพูดกันตรงนี้ ไม่เข้ามา อย่าด่านะ อ่ะ ใจแตก เซนแต่งจริง เอาจริงๆกูถามจริงได้ซีนเมื่อกี้ถ้ามึงอยู่ในห้องกับผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายนอนค่อมมึงอยู่เงี้ยแล้วผู้ชายจะกลับบ้านมึงให้กลับไหม ไม่ให้กลับนี่ พูดเลยว่า เซนแต่งจริง คกกับสากก็ต้องแตก ไม่คือ คกกับสากก็ต้องร้องไห้อะถ้าเจอกูเข้าไปอะ เขารอมานานไง เซนติวเตอร์รอมานานไง แต่กูงงกับประโยคนึงนะกล้ากับประโยคว่าแบบกูอยากจะจูบมึงเป็นนะกูถามจริงถ้ามึงมีอะไรกันมึงจูบกันต่อไม่ได้หรอเข้าใจปะอีดอกมันแบบมึงจะรออะไร เขาแบบมีพันธสัญญาในใจไง ไอเดียพี่ มันถามว่าผมจะไปไหน4-5 วันอ่ะ 4-5 วันเลยเหรอ มึงก็บอกเดย์ไปดิ ว่ามึงอ่ะ จะไปไหน ก็ยาวไป EP หน้าเลย ตลกแล้วพี่ อ๋ออีพีหน้าก็ยังอยู่ทะเลเนาะ ใช่ EP หน้าอยู่ทะเลและ แซ่บเหมือนเดิม กว่าเดิ พร้อม ม ไปถึงเลยครับ คุณเทลเตอร์ คุณสอ ไม่ ง ต้องพูดเพราะขนาดนั้นก็ได้ไม่ชินแล้วพี่ พูดจาแบบนี้ไม่น่ารักหรอกครับ คุณเทลเตอร์ น่ารักสิครับคุณหมีขวดล่ะ เห็นไหมเขาดีแลกซ์ขึ้นแล้ว เรียกผมว่ายังไงก็ได้ครับนะไฟ ที่รักเหรอ พูดเลยคำว่าที่รัก เดี๋ยวกลับ ต่ มา อไปคือในรถ เดี๋ยวก็ชิน จริงๆยาวตั้งแต่ข้างบนแล้วถ้าเป็นเราถ้าเป็นเรา ที่หลังแล้วครับไปแล้วหนูตกเครื่องไปสตาร์ทรถพี่ บนเครื่อง สตาร์ท ที เร็ว อุ้ยในเค คุย บิน กัน ด้วย ไงคุยกันเด็กที่รัก คุยกัน โอนได้ไหมเนี่ย แต่พี่หมาเปล่า ได้เอาได้อ่าอันนี้ที่กระบี่ปะ ใช่ใช่ นี่ไทยโอเลยเหรอ บินโดนหมด ยินโดน เลิศ EP นี้หมดไป1 ล้านกว่าบาทนะครับออปชั่นฝากมาบอก 1 ล้านกว่าบาทจริง ๆ มึง จริง เนี่ยถือว่าที่พักเราโอ้ เพราะฉันดูแล จัด ดี หนักเลยเหรอพี่ ทุกคนต้องได้นอนดีหมด เขารักนักแสดงรัก เดี๋ยวมันก็ ทีม รู้ งานมาก รู้อะไรพี่ไปได้แล้ว ภาพสวยเนาะภาพสวยฟิลเตอร์ดี มุมดีหล่อชิบหาย บอกเลยขอยืมร่างวันหนึ่ง ไซส์ จะปุยปุยเอาไม่เท่ ไม่สนใจโค เรา วิ ไป ด พัก พูด ที่ เลย อื่นกันไหมอ่ะ เดิน มาทั้งทีก็ต้องพักที่ดีๆดิ สายเปย์สายซองนะครับ
มึงรู้ตัวปะเนี่ยเวลามึงอะทำหน้าตาแบบเนี้ยโคตรน่ารักเลยอะ ไม่ไหวแล้ว เอาละ โอ้เขินสวยมากแบงค์ดูดิ ลีลา นิลาจริง ลูกค้าครับห้องพร้อมแล้วครับมาลูกค้า จริง ๆ นั้นน่าจะพูดว่าลูกค้าครับไปห้องครับ เป็นคนใช้หรอใช่ เฮ้ย อุ้ย ไฟ โอ้วิลล่าด้วยทางการ ไฟสวยยังครับพี่แต่สวยจริง ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ วิว วิว เข้าห้องนอนกัน เฮ้ย โอ้ อินโนเซนต์ คิด ไม่ ทำไม รู้ คิดอะไรอยู่ลูก ปุ๊บแจกไพ่นะอีดอกอีนะ ตีไว้ ปั๊บ ดูท่าดิเอาจริง ๆ เนี่ย เออ น้องอ่อยปะ จริงคือท่าพอมากเลยอะ มัน ถ้ามันลงผิดที่เมื่อกี้ก็คือไปแล้ว เนาะพกก้า3 เด้ง 4 เด้งเลยอีดอก จะนอนเลยจริงดิมึงเหนื่อยอะพี่ นี่ห้องนอนเหรอ ง่วงด้วย ไปสิเอามาข้างนอก แล้วมาแล้วนอนอย่างนี้ ใหญ่ขนาดนั้นจะมาห้องนอนเล็กๆไม่ได้ มัน พูดเลยว่าทั่วห้อง พี่เป็นคนชวนผมมาไม่ใช่เหรอพี่ชวนผมมาพี่ก็ต้องตามใจผมดิตอนนี้ผมง่วงอ่ะเอาไว้เย็นๆค่อยคุยกันแล้วกัน แต่เอาจริงนะมันมีความสุขแล้วนะแค่เนี้ย มันดี เว แล้ว ลา เนาะ ไปอ่ะไปกับผู้ชาย ผู้ชายอะมันดีแล้ว กูเล่าให้ฟัง เอาละ บอกเล่าทุก EP ชอบ ยังไงเล่า คือ มา กูอะไปแบบนี้แหละ เดี๋ยวเอาถือน้ำก่อนเดี๋ยวกินน้ำเผื่อมันนะคอแห้ง กูอะไปแบบนี้กับอีแพทมาไปกระบี่ แพทคือใคร เมียกูนี่แหละ แล้วก็ห้องดีมาก แต่ว่าไปกัน3 คน 3 คนคือใครบ้าง อีดิวไง อ๋อดิวลูกดิวน้องลูกดิว น้องดิวน้องลูกดิว ตัว อะ ละครใหม่ๆนะไม่รู้ เอ นะ อ แต่คราวเนี้ยคือมันเป็นห้องแบบนี้ มันเป็นห้องแบบมันเป็นบ้านหลังหนึ่งมึงซึ่งมันมีห้อง2 ชั้นแล้วก็มีแบบเตียงข้างล่างเตียงนึงแล้วก็เตียงบน2 เตียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถามว่าชวนเพื่อนมันก็ได้นะคนนึงแต่การที่มันชวนบอกให้กูชวนเพื่อนอ่ะจริงๆมันก็ไม่อยากให้เพื่อนไปหรอก มารยาท กูก็ไม่รู้เรื่องกูงงกูไงกูว่าอ่ะก็เลยเอาน้องมาด้วยคนนึง แล้วหล่อแผ่หุ่นแซ่บบอกเลยคนเนี้ย จริง ไม่ไป4 คนหรอ ไม่ไป4 คน ไม่ได้ อย่าไปด้วย แล้วกูอ่ะเลี่ยนงุ่นมากเลี่ยนมากแบบมึงไปทะเลกับแฟนมึงก็ไปต่างประเทศมึงไปอะไรกับแฟนมึงต้องแบบ ใช่ มีปะ เอ แต่อีแพทไม่กล้าทำเพราะว่ากลัวเสียงดังกลัวอีดิวตื่น กลัวเพื่อน แล้วกูทำไงเลยปะปวดหัวตัวร้อนเครียดโกรธแบบกลับมาไม่คุยด้วยเลยเพราะว่าแบบอีเมลก็ถามว่าเธอเป็นอะไรทำไมเธอไม่คุยกับเราเลยแบบตอนขากลับเธอไม่สนุกหรอแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราพาไปเที่ยวนะไม่สนุกหรอกูเลี่ยนแล้วมึงหลับไปแล้ว3 ทุ่มหลับเลยอีดอกกูยังนั่งแดกเหล้าอยู่ข้างล่างกับอีดิวอยู่เลยอะกูขึ้นไปแล้วโนคือแบบเขาแบบสะกิด ไม่ลาก ก็ต้องไปกัน2 คนเท่านั้น มือแล้วมันนอนอยู่มันก็คือล้างไม่ได้แล้วปะ นี่เขาถึงไปกัน2 คนไง ก็ดีแล้วไง มัน ต่อ มันก็ผ่าไฟแดงได้ ก็เลยกูปวดหัวเลยค่ะตัวร้อนสุด ดีจังเขาเอ็นดูของเขาอะเนาะแล้วเมื่อไหร่เขาจะดูเพชร เดี๋ยวก็ดู พูดเลยดูจิกบอลเลย จริงเหรอ เอางี้ไม่เนี่ยเดี๋ยวเขาไปถึงนั้นแหละเนี่ยดูมาหลายรอบแล้วไม่กล้าดูปิดตาตลอด ๆพี่ตั้งอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็กดไว้หายใจเข้าแล้วก็กดไป อันนี้เขาจะทำไมจะหอมเหรอจะจูบจะหอม ก็คนของเขา เอ้าทำไมไม่นั่นอ่ะ เขาไม่สุภาพบุรุษไงครับคุณแม่ อาจจะต้องเสียใจและเสีย EDC ทีเพลงเยอะมากซีเรื่องเนี้ย เอาจริงเพลงอ่ะ กับความจริงที่ น่าจะแพงเลยที่รวมแล้ว จริง ให้ความรู้สึกที่รักเธอแม้ว่าความเป็นจริงเธอไม่เหมือนที่หวัง ไป ไว้ แล้วล้วงไปแล้ว ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เป็นเช่น คนมีความสุขมากเลยนะเอาจริง หวานเนาะ แค่
หัวซุกๆกันอ่ะ เนี่ยมันแค่เนี้ยเราอยู่คนที่ชอบแค่จับมือแล้วรู้สึกสุดๆไปแล้ว จะร้องไห้หรอเพลงก็ส่ง คุยกันตรงนี้ เวลาเราไปนอนกับคนที่เราชอบ ตอนแรกๆเอาแอบชอบอย่างนี้นอนหลับไหม ไม่หลับ ไม่หลับใจ แหลก เต้น ขุ่ ด้วย เวอร์ อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น ตลอดว่ากูชอบใครอ่ะกูรอพร้อมต่อกูแบบเด้งเลยและเด้งรอเลย นี่แหลกปะเนี่ย ไม่แหลก ชอบปะเนี่ย ไม่แหลก ชอบปะเนี่ย ก้าวพักก่อนค่ะพักก่อนค่ะ กูแล้วเปิดบอลกูไม่บอกเลยนะอีสาน มาลุ้นต่อ อะไรกันต่อ เดี๋ยวพอไปถึงตรงนั้นน่ะ อ่า ห้ามเปิดหมอนกันเลยนะ กูนั่งนึกตับขาอย่างนี้เลย ปิดอย่างนี้เลย ปิดหลีสุด อันเนี้ยเราบีมน้องว่า เวลาเราไปอยู่กับคนที่เราชอบ เราจะคิดตลอดว่าเดี๋ยวจะยังไงต่อ ๆคิดได้2 คนเลย แล้วมันมีความสุขจนไม่อยากนอน ใช่ รู้สึกไหม อยากจะเก็บโมเมนต์ ไม่อยากให้มันผ่านไปเร็วๆอะเพราะว่าถ้านอนปุ๊บตื่ มัน นจะ มา เร็ว ผ่านเลย ใช่ มันจะเร็ว ทุกคนก็ คือตะกี้ติวเตอร์แอบหลับ ไม่ใช่แอบแกล้งหลับ แกล้งหลับ แกล้งหลับ แต่ในไฟเตอร์ หลับจริง เข้าใจปะเข้าใจแกล้งอยู่หันมาเอาหลับแล้วนอนก็ได้ นอนไม่ดีดอก แล้วโกรธเลยนะตื่นมาก็คือไม่คุยด้วยเหมือนกันนะไม่คุย มึงไม่ได้ไปเที่ยวกันอ่ะมึงมันต้องแบบอย่างน้อยก็ต้องถวายบัวหรือว่าถวายพานหรือว่าอะไรไง เอาต่อ ทำบุญ รู้สึกดีมากๆอะเพราะว่าติวเตอร์ชอบไฟเตอร์มากถูกปะ ทั้งคน2 คนแหละชอบกันมาก ผมว่า ไฟเตอร์หลับไปแล้วไง เป็นคนโรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยนี่จบเด็กนะ กูว่า ไม่ดูไม่ใช่หรอ ไม่ดู เอาดูไปแล้ว แน่นอน ไม่ต้องดู โอเค จบนี้ เบรกหนึ่งนี่เพิ่งจบเบรก1นะ เอาจริงๆก็คือ ชั่วโมงนึงแล้วค่ะ เนี่ยยาวกว่าออปชั่น จริง โอเคนะไปต่อเบรก แต่ออปชั่นกับก้าจะพูดคนละแบบเลย คนละ นะ แบบคนละแบบคนละเขา มันเป็นคนละ ซอฟต์ สายไง คนละเขาซอฟต์เบรก2นะครับ เขามันเคนดี้ออฟ2 คนรวมกัน ใหม่อิชิตันชิวๆกลิ่นองุ่นเคียวโฮและกลิ่นไลม์ฮันนี่แค่นี้ก็สุดแล้ว อ้าวนี่หลับจริง เคยไหมนั่งดูอะ ดูนี่บ่อยมาก นี่นะนอนดูแฟนหลับบ่อยมาก ดูอย่างเงี้ยมันดูอย่างเงี้ย ดูแบบเพลินๆ แล้วก็คิดอะไรไป อั เรื่ น อย นี้ นะ จมูกของเรา อันนี้ตาของเรา พอนั้นเป็นของเราก็ร้องไห้แค่นั้น อุ้ย เด้อ ง่วงอีดอก หลับเป็นดูดีอ่ะอ๋อเจ็บ ไอ้อ้วน เฮ้ยเต้าอ้วนเนี้ยเหรอ ตื่นเร็ว อยากอ้วนว่ะอยากอ้วนกว่านี้ ไปกินข้าวกัน อ้วนขนาดนี้ยังไม่มีใครเรียกอ้วนเลย ถูกแล้ว อะไร กูคิดกับกูแล้วเหรออย่างเงี้ยคือมันหลับอย่างงี้ใช่ไหมแต่กูก็เรียกว่าเธอ ตอนนั้นนะเธอนอนครับนอนก็นอน ไม่แต่ถ้ามันแบบใหม่ๆมันก็ไม่หรอกมันจะ มันนานแล้วไงเป็นปีแล้ว นอนอยู่ถ้าใหม่ๆนอนอยู่พอเรียกปุ๊บว่า อีดอก เก็บผมก่อน คือมันจะต้องแบบ หน้าแน่นเลยฮะ ต้องสวยก่อน ว่า อีเดีย มากกว่ากูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำงานหนักอ่ะดิวอีกนี้กูคนเดียวก็พอรู้ ไม่ต้องดิวแล้วเป็นเมียเศรษฐีแล้ว จริง นี่คือใช้หนี่ให้หมดแล้วนี่ ไม่มีปัญหาอะไรด้วยไอ้เหี้ย ล้างหน้าล้างตาเร็วเร็ว เรื่องนี้คือนิยายจริงๆนะขายของหนึ่ง ให้หนึ่ง ไม่เห็นรู้เลย ไม่รู้เลยเหรอดูไม่ออกเลยเหรอแรงมาก เนียน เนียนมาก ไม่ถึงกระจกใช่ไหม กระตกเนียนดี เหมือนกูเนี่ยเนียน ไหนเอาภาษาไหมภาษาแล้วพี่ไฟวันนี้เรากินอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวมันก็รู้แหละหิวแล้วหิว กินยาวที่ต้มตำ น้ำมันไม่ได้มันเผ็ดไปกินข้าวโพดด้วยมันไม่ย่อยไม่ได้ ถึงยังพี่ไฟถึงแล้ว ชมพูฟ้า โอ้โหโคตรหล่อ โคตรอัพขนาดเนี้ยถ้าไม่หล่อตายนะ จริง โอ้โหปู่พระเจ้า ถ้าเป็นฉันคือฉันหมุนตัวรอบหนึ่งเปลี่ยนเป็นชุดเจ้าสาวแล้วเดินเลย จริง คือโมเมนต์ได้มากเลยเนาะ พี่ไฟเหมือนในนิยายเลยอ่ะแล้วมึงชอบปะล่ะมิราเคิลออฟเงิน ตอนหลังมันต้องขนาดนี้ก็ได้กูมีเรื่องเซอร์ไพรส์มึงตั้งเยอะเตอร์ไปอยู่ข้าวแล้ว มันผมยาวขึ้นเลยเนาะ จริงลากไปนู่นเลยนะ เราเป็นเซลล์ ผมยาวเสื้อผ้าต้องกุยปลายแล้วตอนนี้ คือเรามาช่วงนี้วิ่งโอ้โหโดน วิ่งไปพร้อมกับซับอีน่าไม่ใช่ วิ่งแบบย่องเหาะเหาะ อุ้ยเขียนพื้นสวยเนาะ ใช่ อันนี้คือเขาเขียนเองเขาเขียนให้เลยนะที่โรงแรม เลยใช่ไหม คือโรงแรมเขามีแบบนี้ให้อยู่แล้ว คือเวลาจะมาจัดอะไรเงี้ยเขาทำ ใช่ ให้ แต่ทีมเขาอาร์ตก็จะเข้าไปจัดอะไรพวกไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจัด ทำมั่งดีกว่า กลับมาคือทำงานควักเลยนะ สวยจัง พี่ไฟอาหารน่ากินมากเลยอะพี่ผมชิจุนะพี่รู้เปล่าทำไมจะไม่รู้ เนี่ยดูจากแก้มก็รู้ เฮ้ยดูอุ้ยกินไส้กรอกไว้เฮ้ยเต็มปาก อันนี้ไม่คิดมั้งอันนี้ไม่ได้โค้ดแล้วก็ไม่มีอันนี้คิดเอง คือเด้ดูดิ มีแก้มอะไรก็ตาย จับแกมก้อน พี่เลยนะพี่ถ้าพี่เชื่อผมอ้วนขึ้นมาจะหาผมไม่เจอหรอก เซนนี่ควรจะไปทำรายการกินนะ เขามีรายการกิน แล้วก็ เขามีรายการกินทำให้แม่จีน กินสิพี่ทำไมไม่กินอ่ะกูไม่อยากกินกูอยากกินอย่างอื่นนะ อุ้ย ทำไมอ่ะก็กูอยากกินไม่ไปไม่ทำน่ากลัวเลย ไม่พูดที่ไฟ น่ากลัวยังไงก็เนี่ยที่พี่ทำอยู่น่ากลัว จุ่ม ถ้า มื พี่ อ ทำน่ากลัวอีกนะผมหนีไปนอนห้องอื่นจริงด้วย มันจะหนีไปไหนได้ กูก็หิวข้าว แต่ทำไงได้อ่ะ อาหารตา มันดูอร่อยกว่า โอ้กินเลยเร็วกินไม่กินไม่กินใช่ไหมไปกินคิดว่ากิน เป็นโมเมนต์ของเราแบบสวีทอันนี้ก็ปล่อยให้เล่นธรรมชาติเลย เล่าดีกว่า ไม่ดีอย่ามองดิ เรา เรา ไม่อันเนี้ยเอาประเด็นที่หนึ่งก่อน บอกเซนว่าเซนพี่อยากกินไส้กรอกมาก อยากกินหมดนะ ให้เหลือ เข้าใจไหม ไม่ได้ เราถ่ายงานมาเราก็หิว เราก็ อ หิว แล้วก็แบบคือเสร็จซีนนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน แล้วก็ไปดูแล้วทีมงานก็เป็นอย่างเงี้ย คือน้ำลาย แล้วก็แบบด้วยเราเป็น acting coach อ่า เราอินไซต์สุดแล้วก็เดินเข้าไปเซนพี่อยากกินไส้กรอก อ่า เก็บไว้พี่ด้วยนะเซนบอกอย่างเงี้ยได้ครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บเดินเข้าไป อุ้ยหมดแล้ว คือกินจริงมากคือกิน นางชอบกิน มันกินหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันปุ๊บโกรธเลยนี่โกรธแบบ โกรธเลย โกรธแบบเซนง้อเลย แล้ว เพราะ ไป ไส้ กิน กรอ ข้าว กอะเราหิวมากกันแล้ว แล้ว แบบ ไปกินข้าวต่อปะก็ไป เราก็ไปกินข้าวกันต่อ แต่มันนานใช่ไหมกว่าจะถ่ายจบซีน ก็นานคือมันก็ทำไปแล้วก็เนี่ยจริงๆก็ปล่อยให้เล่นเป็นโมเมนต์เอง แล้วตอนนี้จริงๆอุปสรรคเยอะมากนะลมทะเล ใช่ไหม เสียง แต่ไม่มีเสียงทะเลเลยเนาะ ใช่คนเดินผ่านมันแบบโมเมนต์นี้มันไม่ได้ไง มันสาธารณะอยู่นะ ใช่
แสงเราไปต่างจังหวัดเราไม่สามารถเอาแสงไปเต็มแบบ เป็นเหมือนสตูอย่างเงี้ยไม่ได้ ใช่พอไปถึงปุ๊บแสงอ่ะถ้าวางแสงไม่ดีปุ๊บ ดอก แสงคนตากล้องอะพาดเข้าไปในซีน อ๋อ ก็จะเห็นเป็นเงา ใช่แล้วมานั่งคุยกันว่าไอเงาเมื่อกี้ที่พาดหน้าเซนอะเงาซีหรือเงาใครทีมงานพอพอรู้ มันต้องเก็บรายละเอียด ทุกคนเดินล้อมเนี้ยเงาใครวะ เพื่อดู เพื่อไปดูว่า เง อ๋อ ใคร เงาซีต่อ ถ้าเป็นเงาคนอื่นไม่ได้ ไม่ได้ เพราะมันก็เฟกไงมันอยู่ดีมีเงามีคนเดินผ่านอะไรเงี้ยแล้วไฟมันจำนวนน้อยมากหมายถึงว่าจะยิงหน้าซีจัดไฟใหม่หมดเนี่ยจะยิงหน้าซี ทีละมุม จัดไฟ ใช่ไหม ใช่จะยิงหน้าเซนจัดไฟใหม่หมด งั้นอันนี้ก็ต้องนาน แล้วก็มีแบบว่าช่างไฟอ่ะไปก็ไม่ได้จำนวนเยอะพอไปถึงปุ๊บลมทะเลตีกับไอ้ไฟใหญ่ๆ ล้มเงี้ยหรอ ทุกคนก็ต้องจับไอ้ไฟนั้นไว้อะ อ่า แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆ นักแสดงอะตอนนี้ไม่ใช่ไม่มีความกังวลนะมีความกังวลเยอะมาก อ่า เป็นเพราะว่าเขาดูไปอะ1หิวข้าว2ทุกคนเหนื่อยคือตากแดดมาทั้งวันอะ อันนี้มันซีน ทุกคนเห็นซีนอย่างนี้คือมันโอ้โหคือออสเตรเลียคือแบบ หวานเลย แดดเย็นพอไปตรงนั้นคือเป็นอย่างเงี้ย ร้อน ไม่ไหวไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วนักแสดงอะเวลาถ่ายคือถ่ายพอมันไป2คู่อะสิ่งที่ทำคือถ่ายทั้งวันแล้วเป็นเขาทั้งหมดไม่ถึงปุ๊บ เหนื่อยมากเลยอ่ะ เราก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวนักแสดงอ่ะยังต้องใช้ผิวพรรณหน้าตาในการทำอาหารต่อเขาก็ต้องมีการโบกทุกสิ่งทุกอย่างลมทุกคนก็ต้องช่วยคือมันอุปสรรคเยอะมากอะแต่พอน้องเล่นปุ๊บอ่ะนี่จะพูดตลอดเลยว่าถ้าไม่รู้สึกอย่าเล่นนะบอกก่อนพอน้องรู้สึกพอน้องเล่นปุ๊บเวลาเข้าไปเราดูอย่างเงี้ยเหมือนกล้าดูอย่างเงี้ยก็จะร้องไห้ทุกรอบทุกอันเวลาดูอ่ะคือมันแบบว่าพอเห็น ภู แบบ มิใจ มันชื่นใจ มันชื่นใจมันตื้นตันแล้วมันแบบว่าน้องอ่ะพยายามมากกับซีนเหล่านี้เอาจริงๆซีนอย่างนี้เสร็จปุ๊บหลังจากเนี้ยก็ไปเลิฟซีนแล้วจากนี้มันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วต้องไปเลิฟซีนตอนกลางคืน ถ่ายต่อเลยเหรอ ไม่หยุดกินข้าวแค่ 30 นาทีต้องไปต่อเป็น กี่วัน พราะา เธอ 2 วัน ถ้าจำไม่ผิด2 วัน เพราะว่าทุกอย่างเป็นเงินหมด ใช่อยู่นานก็แพงขึ้น ใช่ เป็นเงินคือแป๊บเดียวแค่หลุดไปนิดเดียวทุกอย่างแบบทวีคูณเพิ่มเลยอะไรเงี้ยน้องก็ต้องจำเป็นที่แบบฮึบหน้าที่ acting coach คือทำยังไงก็ได้คืนเนี้ยจะต้องพลังงานเหมือนน้องมีพลังงานมา100เราต้อง300 คอยซัพพอร์ต คอย คือเป็นแบบ กระตุ้นด้วย ใช่บางทีเราทำแล้วเราก็หงุดหงิดแบบเราหงุดหงิดมาทั้งวันอะไรเงี้ยพอเสร็จเราก็ต้องแบบ เหมือนเปลี่ยนคน ใช่แล้วเข้าไปอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้ความหงุดหงิดไปหาน้องพอน้องเห็นเราน้องก็ไม่ใช่ไม่เห็นหรอกน้องก็เห็นว่าเราเหนื่อยทีมงานเหนื่อยเวลาน้องเล่นน่ะน้องแบบมาครับพี่มาทุกคนมาครับ ตั้งใจใช่ไหม อย่างเงี้ยเรารู้ตัวเองเป็นตรงกลางแล้วทุกคนมาครับแล้วทุกคนก็ถ่ายซีนมันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น แต่สมบูรณ์นะเอาดี สมบูรณ์ ๆไม่รู้เลยถ้า ไม่รู้เลยว่าเหนื่อยมา เหนื่อยมาก กินอีกไหม อันนี้ก็ต้องตัดไปอีกอันหนึง ใช่จะไปยังไง มีเงามีอะไรอันนี้ก็อีกไฟหนึง แล้วกี่คัทหมายถึงว่ากี่มุมกล้องอ่ะ1 มุมกล้องจัดไปใหม่ทุกคนจัดไปใหม่น้องเล่นใหม่ เอาละ อันนี้สวยจัง ผมว่าพี่ก็เป็นคนโรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย พี่ไฟรู้ไหมผมว่าชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะมันทำให้ผมคิดถึงพ่อกับแม่อะพี่สมัยก่อนผมมีความสุขมากเลยนะเวลาไปปิกนิกกับพ่อกับแม่ขอบคุณนะครับพี่พี่ไฟดูได้ไงว่าผมชอบอะไรแบบนี้ก็กูเก่งไง พายกระซิบไง เก่งแบบนี้บ่อยๆแล้วกัน ทำไมวะ ก็ถ้าพี่ทำแบบนี้บ่อยๆผมก็โมโหไม่ขึ้นสิ ฉันหยอด ไม่ไหว พี่ไฟ แต่นี้ไม่ไหวแล้ว ไปไหนอ่ะ ไปเถอะ ว้าวเขินเหรอเขินก็บอกว่าเขิน กูไม่ได้เขิน ไม่ได้เขินด้วย แต่กูว่านะ คืนนี้อะเราแยกกันนอนเถอะ ทำไมอ่ะ แยกกันนอนเหรอ ก็คือไม่ไหวแล้วไงคะ ทำไมอ่ะ กูกลัวผิดสัญญากับมึงอะเรายังไม่ได้ตัดสินใจคบกันเป็นแฟนอะ พี่ไฟรู้ไหมว่า ก่อนที่เตอร์จะมากับพี่ไฟอะเตอร์คิดเยอะมากเลยนะพี่ เตอร์คิดว่า คนอื่นจะคิดกับเราอย่างไง เขาจะตัดสินเราอย่างไงหรือสิ่งที่เราทำกันเนี่ย มันถูกต้องไหมแต่เตอร์แค่อ่อนไหวในความรู้สึกไปเอง
การที่เรามากัน2 คน มันจะแปลกในสายตาคนอื่นไหมแต่ชีวิตของเตอร์นะทำให้คนอื่นมาเยอะมากเลยพี่จนตอนเนี้ยเตอร์คิดว่ามันคือเวลาของเตอร์ ดีมาก ดีจริง เพราะเตอร์มีความสุขที่เตอร์ไม่ได้มีมันมานานมากแหละ เขาลบความรู้สึกตัวเอง พี่ไฟรู้ไหมว่าความสุขของเตอร์อะมันเกิดขึ้นเพราะอะไร จะร้องไห้ เพราะเตอร์ชอบพี่ไฟไง โอ้ยดีอ่ะ แล้วก็เพราะว่าเตอร์อยากอยู่ใกล้พี่ไฟ มันเป็นวงเป็นง่ายๆ โล่งเนอะ แต่มัน พูด ดี แล้วอะ อ่ะมันดีมาก เตอร์ฮะมึงไม่สบายปะเนี่ย สบายดี พี่ไฟตัวก็ไม่ร้อนนี่หว่าทำหมกอะไรเนี่ย เขินไง ทำไมไม่คิดว่าเตอร์จะพูดอะไรดีได้อะ ดี พี่ไฟบางทีผมก็คิดว่าชีวิตผมมันนิยายนะพี่ซนเคยบอกกับเตอร์ว่าเตอร์กับซนอะกำลังตกเตียงนิยายแต่เตอร์ว่าก็ดีนะ ถ้าผมมีนิยายมันอาจจะดีกว่าชีวิตของเราที่มันโหดร้ายก็ได้ ดีมาก ขอบคุณนะครับ มันแบบให้คำตอบหลายอย่างมาก ยังไงก็วันเนี้ยเตอร์จะมาใกล้ๆที่ไฟไหม ติดเลยอะ ไอ้บ้า โอเคไหมโอเคไหมครับ โอ้ยมุมนี้ดีมาก ท่านี้มันเมื่อยเนาะ ถ้าทำมันเมื่อยอ่ะก็มานอนตรงนี้มา งั้นจะได้ขอนอนตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าได้ไฟง่วงก็ปลุกเตอร์โอเคไหมจะได้กลับห้องกัน ท็อปกูรู้มึงคิดอะไร แล้วให้เราตรงไหนอะ โอ้ยร้อนว่ะร้อน เดี๋ยวนี้ เขาแค่นอนแบบเอกเนกเฉ เออย เดี๋ยวไฟก็ลุกรอบ มา เนี่ย มันมีผ้าไง ภาพก็ไม่อยู่แล้ว ขาไก่ ขาความขาจะบอกไว้ให้ต้องเมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเราจบซีนนี้ กูอะรู้เรื่องแล้วออปชั่นเราให้กูฟัง อ่ะ ว่า ไม่ดู กูออปชั่นเราให้กูฟังว่า ว่า เรื่องมือแต่กูออกอากาศไม่ได้ เรื่องมือคือ เรื่องมือพี่ซี โอ้ยอันนั้น ออกไม่ได้เลยค่ะ อันนั้น NC อันนั้น ไม่ได้ไม่ใช่จริงอันนั้นคือ 28 บวก ไม่หมายถึงว่ามันอยู่ 60ค่ะ ตอนมันเกิดขึ้นตอน NC ไงแต่พูดไม่ได้ ไม่ได้ เนี่ยแต่วายกรีด เลด กรีดนั่นแหละ เลด มึงรู้ป่ะคนล่าสุดอ่ะคนจีนไปแปลนะ ตอนที่กูบอกว่ามีแบบ มีฉาก มีอะไรจะบอก แรงมี อะไรอย่างเงี้ยซึ่งกูฟัง งงมาก ซึ่งกูพอรู้จักออปชั่นปุ๊บจริงวะ ออปชั่นอะมอนิเตอร์ อ่า มึงนั่งข้างๆเลย จริง คือยังไง เดี๋ยว NC เดี๋ยวไปถึง NC แล้วอยู่จะบอกว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าอย่างละเอียด ให้มึงพูดเอง ที่ มึ สุ งโดนด่าเองกูไม่พูด กลับบ้านนะ มันห้ามกูพูดกูก็ไม่พูดแต่กูว่าพูดให้ลุ้นไง ซีนเนี้ยสิ่งที่ต้องทำก็คือรู้สึกยังไงกับคำพูดทั้งหมด นี่คิดว่าคำพูดของน้องทุกคำ อ่า ใกล้ตัวน้องมาก ก็เลยบอกว่าอยากให้แสดงความรู้สึกด้านความอ่อนแอ กับผู้ชายคนหนึ่งที่เราไว้ใจ หมายถึงบอกเซนส์ บอกเซ บอก น เซน แสดงความรู้สึกด้วยความ ที่มี อ่อนแอที่มี อืม และแบบไม่ต้องปิดเลยมันคือเปิดใจแบบมาถึงขั้นนี้แล้วก็รู้สึกอะไรทุกคำพูดต้องมีความหมาย เพราะเขาพูดดีมากเลยนะ ใช่ รชอบ เขาลงอารมณ์ไปทุกเม็ด โอเค พี่ดอกละเอียดเวอร์ มง โมงลง ต่อเบรก3นะครับ ไป เพิ่งเด็กสามเองอะตี 5แล้วมั้ง แ
เกิดได้การตกหลุม นี่เก็บเมมใหญ่ไว้ใช้อันนี้เลยนะ เพราะว่าต้องยาวแน่ อันยาวแน่ อืม ๆนี่กลับมา18 บวกไม่บวกเลย ตอนนี้คือเป็นคุณครูไปเลยเมื่อกี้ พี่ไฟ เอ้าอันนี้คือนอ เขา น นอนบนชายหาดเลย เช้า ค่ะ เลย ทั้งคืน ใช่ปะ คือน้ำขึ้นจริงๆน้ำเอาไปแล้ว เอาไปแล้วจริง มึงเคิร์มอยู่กูเกรง อุ๊ย ใจ โทษค่ะชิมิน กูอยู่พวกมึง กูอยู่พวกมึง ไม่ได้เขินแหละดูออก เอ้ย ไม่ได้เขิน สับใหม่ด้วย หืมผมเสียทรงหมดเลย โลเคชั่นดีนะ ไม่เขิน เนี่ยผมเสียทรงก็คิด แล้ว ให้คิดเองเนาะให้คิดต่อเอง โอ้ยดีจัง สวยนะ วันนี้เราไปไหนกันดีอะ ไปเดินถ่ายรูปเล่นในเมืองไหมแล้วช่วงบ่าย ถ้าว่างก็ไปเกาะกัน ไปเกาะแบบนี้ได้ไหมอะมีอ้อเหรอเกาะแบบนี้ไงไม่ได้เหรอ ใจหมดเลยแม่ ชอบนี้เลยสองวันสุด อาจจะเป็นเพราะความ แล้วพวกเราจะไปเดินเล่นที่เกาะ ข้างหลังด้วยเราเป็นอยู่ ไม่บอกไม่ได้จริงๆทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็ เพลง ไม่ ดีที่สุดนะบอกเลย มาตั้ง เพลงดีจริงทุกเพลงเลย ใครทำฉันเสียอาการ เลิฟตีอ่ะเป็นเหมือนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เคยดูทวายไลท์ เออ เคยดูทวายไลท์ไหมเวลาโดนแดดแล้วเหมือนร่างกายเป็นเพชรอ่ะ มันจะวิ่ง มันจะ ขึ้นมา วับวับ อยู่ๆหัวใจ ผิวดีกันหมด ส่วนน้องๆก็คือเนียนจนไม่รู้จะเนียนยังไง เซนตัวจริงเนียนมากเนียนแบบ ไม่เข้าใจ คือผิวผู้หญิงเนาะนิราคือนิราจริงกินไม่หยุด คนนี้คือกินไม่หยุดจริง ทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็ สร้อยที่ไฟสวยอะ อยู่มาตั้งนานไม่เคยมีใครทำฉันเสียอาการได้มาเท่าเธออีกแล้ว เอวเหลือ18เลย ทำไมต้องรัก ๆ ปลายผมมีดอยสุเทพมางงมาก ผมยาวจริง สูงก็ สีกระบังมาเลย ไว้ได้ไงคิดยิ่งไม่ กลัวหายมั้ง ใจ กว่า สวยนะ โอ้ยดีมาก อ่ะคิดว่าแดดกี่องศาอ่ะนอนตักแดดอีก 30 กว่าแน่นอน บาร์บีคิวใช่ไหม อะไรดี ดูมือโถนางตัวดี มีลูกสาวมันตัวดี ชอบธรรมชาติแบบนี้มากๆเลยนะ กูจะถึงทะเลแล้วนะถ้ามันทำให้มึงมีความสุขมากขนาดนี้เนี่ยหึ ไฟไม่เหนื่อยบ้างเหรอพี่หยอดเตอร์ตลอดเลย สวยมาก ดูหอมหัว ทำแบบนี้ก็ไม่เบื่อ คือเอานิ้วแบบเนี้ยแขนแล้วตลอดเลยอ่ะ เอาจริงโดนลูกขันนี้บ่อยปะ แหลงกลุ่มแน่นอน ปุ่ม3 เด้งแน่ เดี๋ยวมันมีเซอร์ไพรส์ของชีวิตแต่เราดูแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรพี่ไฟ ไปเล่นน้ำกัน ไม่เอาว่าเราจะเล่นพรุ่งนี้ นะมึงเปรียกเป็นเพื่อนกูหน่อยนะเตอร์ เอาถ้าพี่ไฟอยากเล่นก็ไปเล่นเลยพี่ นะ ต้องถ่ายรูปเล่นใช่ไหม คิดดีไม่ได้เลย ให้เดี๋ยวผมใส่ส กูไปเล่นก่อนนะมึงจะไม่เล่นจริงเหรอ บ๊ายบาย ทำไมถึงไม่ไปเล่นด้วย นี่อยากเล่นทะเลเลย อ๋อแต่ไม่เคยมาทะเลเนี่ยนะ บ๊ายบาย นางชอบมาทะเล อ่า โหละ เรียกขายของจริง ตีดึงกางเกงลงอีก ดื้อเหรอ เนี่ย เฮ้ยเราชอบเขาพอกหัวนะเขาพอกหัวแล้วหล่อมาก จริงๆ เนี่ยดูดิดูดิดูแบบญี่ปุ่นอะ เชี่ยหุ่นดีมาก ช็อกโกแลตของพี่ คิดว่าดีแล้วเหรอพี่ไฟ เอ้ย ไอ้ขี้อวด ห่วงแหละ ห่วงนะเว้ย เฮ้ย อ่ะบล็อกเกอร์บอมกล้องทำงาน
เนี่ยฝรั่งข้างหลังข้างหลังถ่ายติดอย่างเงี้ยทีมงานเดินไปขอเลยนะถ่ายเสร็จปุ๊บเดินไปขอ ขอว่าจะต้องออนแอร์ ขอบอกว่าจะมาไหน โอ้โหอุ้ยดีมากเลยอันเนี้ยดูดิ เขาจะยังวันพายทวายไลท์ เขาตัวแดงเหมือนกันเนาะ ก็ร้อนนะ เขาร้อนนะ อันนี้ประมาณกี่โมง 4-5 โมงเย็นประมาณนั้น โอเค แล้วกำลังแบบสุดๆไปเลยแดดกำลังส่องมาจากข้างหลังเลยอ่ะ เพราะแดดมันจะตกทะเลอยู่แล้ว ใช่ โอ้โหอยากเอานิ้วจิ้มมากเลยอ่ะ เอ้าเป็นไรอะลูก มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นกู เฮ้ยพี่ไฟ เขาเป็นกู อย่า สร้าง จับสิ เรื่องเลยเนี่ย โดนอะไรบาดก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ย จะบอกทำไมอ่ะ ทำไมมึงไม่ดูแลตัวเองดี โอ้ยโดนมูกาดัดดูดให้หน่อยดิ แล้วก็เอานิ้วตีแย่เข้าไปในปากแล้วให้เอาดูด ดูดพิษเดี๋ยว แข็งว้าว ฮะ ใหญ่ปะ ไม่คิดว่าจะเป็น ไฟ ขนาดนี้ ถูกไหม ใหญ่ปะ จูบผมสิ ให้ที่หนึ่ง สำนึกผิด ห นะ นึ่งจริงโดนงูกัดเหรอเอานิ้วให้ดูดพิษออกไอ้ดอกงง เอาหลังก็ใส่รองเท้าด้วย ไม่ใช่ รู้ไหมว่ากูเป็นห่วงเลยอะเป็นห่วงอะเนาะ นะ อืม ลุกขึ้นมา เราไปอยู่ถูกปะ อ่ะ อ่ะเราบอกความสัมพันธ์ตัวนี้ก่อน อืม เตอร์อยู่ด้วยตัวคนเดียวมาตลอด เวลาเป็นอะไรไม่มีใครดูแลตลอด อืม อยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะ มันมีมาแบบครบแพ็กเกจอ่ะ อยากไปทะเลไม่ได้ไปพามา อืม ติดหนี้กังวล จ่ายให้ ให้ อืม วันหนึ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆแม้แต่นิดเดียว อืม ให้ มีคนไม่สนใจเตอร์ตลอดเวลา มีสุภาพบุรุษคนหนึ่งมา ทำให้ ทำให้พูดอะไรก็จำได้หมด ตามสัญญาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเอาอย่างนี้รักตายอ่ะ นี่ เข้ พี่กายแล้วนะ เนี่ยแบบเจ็บเป้านู่นนี่นั่นเอาจริงๆ ไม่หลงไปเลย ไม่ต้องเตอร์กระเทยทุกคน จริง ผู้ชายผู้หญิงก็เป็น ผู้ชายมาถามว่า เจ็บเป้า เจ็บเป้า โอ้ไปแล้ว กระเทยตั้งชื่อลูกแล้วนะ ตั้งชื่อลูกชุดแต่งงานคือจองแล้ว จองแล้ว น้องนุ่มนิ่ม เออ น้องขนมหมา ซึ่งลืมไปว่าไม่มี ไม่มีมดลูกนี่แหละลี่คู่ คือไม่ได้เลย ต่อก็คือมีคนมาดูแล เนี่ย เนาะ แค่เนี้ยแล้วเขาเป็นห่วงจริงๆอ่ะไม่ได้โดนหลอกปกติกระเทยชอบโดนหลอกกระเทยทำแกล้งโง่ตลอด เคยโดนแกล้งสุดฤทธิ์ ก็เลยโดนหลอกให้เติมตังค์ตลอด 50 บาทแล้ว 50 บาทโอนมาทำไมให้ เปิดรูปให้ดู เล่นนี่ก่อนให้เล่นเลยไม่ได้ไม่เอามันติดเลน มันคุยกันอยู่อีดอกไม่รู้ 50 บาทโอนมา เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูอะ เปิดรูปอะไร รูปอะไร ลุกขึ้นมาเร็ว เขาจะขี่กันแล้ว เออ ๆเร็ว กูตัดเหนื่อยแน่เทปเนี้ย เดี๋ยวสาระเดี๋ยวไม่มีสาระงงไปหมด โอ้ยยกไหวแล้วเนาะ ชินยิ่งกว่าชมอ่ะ ดูดิ อุ้ยสวยมาก สวยมากสวยมาก กี่ซีนนะคะตรงนี้ลองดู มีเรือใบ แล้วอยู่กี่วันอยู่กี่ชั่วโมงคิดดูแดดนะ ที่เรารออยู่นะคนปะ คนสิ อ๋อโอเค อุ้ย ทำไมอ่ะ ปาติดข้าวเยอะข้าวอันนี้ไม่ได้ถึงข้าว อันนี้เบรกสีแล้วหรอ เอาเบรกสิจะเบรกสุดท้ายแล้วเป็นสุดท้ายแล้วคุณ เปิดแอร์แรงๆเข้าเบรกสีถ้าไขว่ห้างคือใช่ แล้วก็ปิดไปให้ กู แน่น ก็ไม่กล้าข่อยห้างเหี้ยขาออกไปดูแบบ เวลาไปญี่ปุ่นแล้วไปออนเซ็นไขว่ห้างไว้ เอาโอเคเบรกสุดท้ายนะครับป่ะใจเย็น เป็นไรปวดท้องไม่หรอ กูกล้านั่งสูงหน่อย ไม่ใช่ เดี๋ยวตก ขนาด มัน นั้ ต น กคอ ไม่เอานั่งอย่างนี้เลยเพราะว่า เซนมาตรฐานนะ 52 เอาจริงในทวิตเตอร์อ่ะพิมพ์เลยนะว่าผิดหวัง
ทำไมคะจะ62เลยเหรอ62หาหมอแล้วนะ ถือว่าพิการนะ62นะ ทำไม เขินมากถ้าเป็น ไม่ พี่ ได้ บอก พี่ไฟคือเธอจะเอาพลาสติกให้ฝากพี่ไฟ ไม่ได้ครับพี่ไฟรถอะไรหรอ ไม่ได้หรือว่า ไม่ผมไม่ได้สนใจรถสตรอเบอรี่เมื่อกี้เลยไม่ ถ้าเป็นรถโซลี่ผมทำไม่ได้นะครับเพราะผมแพ้สตรอเบอรี่ปุ๊บหน้าบวมเลยนะถ้าไม่ได้เปลี่ยนเป็นรถอื่น รถอื่น ส้มมีไหมส้มชอบส้ม นี่ชอบรสวิปครีม วิปครีม เราเป็นรสแบบว่าถ้าวิปครีมผสมกับช็อกโกแลตนิดนึงก็ดี เลิศ แล้วก็จะเลียให้หมดเลย มากเทไปเลยนมตามมะลิ โป๊ะแล้วไงโป๊ะแล้ว พูดแล้วก็ต้องเดินเครื่องแล้วแหละสตาร์ทรถ กลัวแล้วอ่ะ คลิปนี้คือเลทมากก็กลัว จริง 60บวก มีแต่กูขึ้นสติ๊กเกอร์18บอกไว้ตรงนี้เลย ขึ้นเลยนะขึ้นตั้งแต่ตอน ตั้งแต่ต้น 4 60บวก มึงทำท่าเจ็บเหมือนโดนตัดขามาไอ้เตอร์ มีสมาธิมีสมาธิ โอเค เดี๋ยวโดน ว่า ว่า อะไรดูมึงหนีนั่งเจ็บทำหน้าหมาหงอยขนาดนั้นเจ้าโดนอะไรมานี่พี่ไฟไม่ดูแลตัวเองดีเลยมึงชอบเขาไม่เป็นห่วง หยิบเจลมาทา อุ้ยไม่เลยแม่ เจลล้างมือเนี่ยแอลกอฮอล์โควิด เลิศอีการเลิศ อ้อยเดี๋ยวอ้อย พุ่งใส่น้ำพุ่งเลยนะโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยไฟคือดีมาก ชอบทำตัวหน้าแบบโหด เขาพูดอะไรนะ ไม่เป็นไรเราดู NC ยังไม่สนใจคำพูดเลยเหรอ มึงอยากหายเจ็บปะ อุ้ย เดี๋ยวเย็บให้เขาพูดอย่างนี้ เย็บ เย็บก็เย็บง่ายถูกแล้ว อุ้ย เห็นไหม พี่ไฟทำอะไรอ่ะมึงรู้ใช่ปะว่าการที่มันเที่ยวกับกูอะไม่ได้มาแค่กินหรือมาเที่ยวเฉย อ่า ๆมึงรู้ใช่ปะ คือปัดแล้วอะเสียงอะ แบบมึงเตรียมใจมาแล้วใช่ไหมโอ้ยมีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะมึงถ่ายอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเมาเรื่องนี้นะเดี๋ยวจบนี้ค่อยเมาห้ามหยุดนะต้องปล่อยไหลไปเลยนะ ไขว่ห้างไว้ ทุกคนไขว่ห้างไว้ค่ะ เขาจะผูดด้วยเหรอเมื่อกี้ อุ้ยมันแค่เริ่มต้นนะจ๊ะคืออะไร หน้าคืมไปปะ อ้าปากรอเลยนะตะเกีย จบแล้ว อะไรนะ เสียงมันสั่นเครือ โอ้โห โอ้โห ปั้ง1 แมตช์ ลูกกระเดือก อุ้ยนี่ฉันกั้นใจดูครั้งแรกในชีวิตฉันเลยนะเนี่ย เอาอีกแล้วหยุดอีกแล้ว เดี๋ยวมึงเจอของจริง หน้าแดงหมดแล้ว ไม่เอานะพัตเตอร์ ดีมากลูก ไม่ยอมแพ้ รวย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วผู้ชายเริ่มอ่ะ อย่าเสียศักดิ์ศรี โอ้โห พี่ไฟมาทำให้เตอร์รู้สึกแล้วพี่ไฟก็จากไปเตอร์เห็นหมดแล้วนะพี่ไฟว่าพี่ไฟซื้ออะไรมา เปลี่ยนสายตา ฉันจะอดทนดู
เหนื่อย อุ้ยกินเขาเข้าไปเลย ป ลู ว ก ดมากเลยอ่ะ กินอีก ไม่ไหวห้างแล้วไม่เอาเดี๋ยวเขาดูออก เอาหมอนมีหมอนก็พอแล้ว อันนี้ หู คือ ปากแดงหมดแล้วว่า เริ่มแล้วใช่ปะ คนลุกเลยอะเสียงอะเอาละ โอ้โหเหมือนกูดูหนังไซไฟเลยอะ คนลุกหัวเฮ้ย โอ้ยตกใจ ความเกิดปากอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ถ่ายได้เหรอวะ อีดอกตัวร้อนมาก บอกเลยเปิดแอร์แล้ว ถึงโคตรร้อนเลย เขาละมุนละไมมากเลยเนาะอีสมิลสุดฤทธิ์ อิสมิลหรอ เหนื่อย มึงพร้อมใช่ปะเตอร์ พร้อมแล้วใช่ปะเตอร์ใช่ปะที่เก็บพูดอ่ะคือจะเริ่มแล้ว พร้อมแล้วเตอร์ โอ้ย เข้ามาหาเธอ เข้ามาเตอร์เข้ามาเตอร์ มันออกถ่ายได้ด้วยเหรอวะอย่างเงี้ย ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะปะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เขามาต่อกันในอ่างด้วยเหรอ เขาเอามาอาบน้ำกันเสร็จไง ใช่ แต่งตัวไงดอกโดนล้อมไปเลย ที่รู้มาเซนแพ้ แพ้ แพ้ อะไรนะ เซนแพ้อะไรแบบเนี้ย แพ้ฟอง แพ้ฟอง เขาทำไงอ่ะ ก็ต้องทนแบบแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยรีบถ่ายรีบออกอะไรเงี้ย หรอ ก็สปิริตน้องตอนแรกอะ ใช่ ก็คือทีมงานเขาห่วง ว่า น้อง ผิว พูด จะ บ เป็ อน กว่า อะไรไหมอะไรเงี้ย ได้ครับอย่างนี้เลย ทุกคนเป็นอย่างเงี้ยบอกว่าอ้าวเซนแพ้หรอคือโดนแจ้งมาว่าเนี่ยเซนแพ้อันนี้นะเราสามารถเปลี่ยนอย่างอื่นได้ไหมแต่ว่าทีมพร็อพอาร์ตเขาจัดการทุกอย่างเสร็จแล้วเพื่อที่จะลงไปถ่ายใช่ไหมล่ะ น้องก็สปิริต น้องเดินมาถึงปุ๊บน้องก็ดูก่อน อืม แล้วน้องพูดว่าได้ครับลงได้ครับ แล้วทุกคนก็แบบเฮ้ย ไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ ก้าวครับลงไปเลย อ่ะแล้วถ้าไม่มีฟองกันยังไงก็คือใส่นะ ก็เป็นอย่างอื่นได้ไง ใช่ แต่ว่าเขาเตรียมมาแล้วน้องก็ไม่อยากให้ทำให้มัน ใช่ เสีย ใช่ สปิริตนักแสดง สปิริต เนาะ นักแสดง แล้วหลังจากนั้นเขาเป็นอะไรปะ ก็ตัวแดง ก็ตัวแดง หรอ แต่ก็คือเขาก็เหมือนเตรียมตัวเพื่อที่จะแบบล้างออกให้เร็วที่ สุ สุ ด ด ฤทธิ์เนาะอีดอก อ่ะต่อ จะไม่ยอมพี่แล้ว แหมเราขึ้นเขาเลยนะเมื่อกี้เข้ามาหาเตอร์ ไม่ยอมพี่แล้ว โอเคใช่ไหมเนี่ย อืม ผู้ชายรู้สึกมั่นใจนะพอผู้หญิงพูดแบบเนี้ย ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงดู โอ้โหเขาจูบคนละมุมทุกรอ มัน บ เป็นความรักกันแล้วเนาะตอนเนี้ย ฉันตกเฟรมอีกแล้วเนี่ย ได้ฉันจัดการให้ กูเป็นห่วงมึงอะเตอร์ ปวดเจ็บ ป๊อปปี้เลิฟอะมันเป็นแบบ ดีเนาะเลือดมัน กูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว กูสัญญา เอ้า ทำสิทำอีกเนี่ย กูไม่อยากให้เราเบื่อกันง่ายๆอะ อ๋อ พี่รักเตอร์นะครับ เฮ้ย รักแล้ว เตอร์ก็รักพี่ไฟเหมือนกันครับ คนลุกเลย Can't you feel เธอ ไม่คิด นั้ จะ น พูดอะ รู้สึกไหมฝากเอาไว้ให้
ลอยไปกับสายลมอาจไม่พบและไม่เห็นได้ด้วยตาว่ารักที่ฝากมาจากฉันอยู่รอบเธอ Can't you feel รักฉันที่ให้เธออยู่ในมือเธอแล้วทั้งหัวใจต่อให้พรุ่งนี้ไม่ว่าพบเธออะไรก็พร้อมยอมให้มัน มีตัวอย่างต่อไป ดูไหม ไม่ดู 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 กูไม่ดูอ่ะ แต่คนอื่นเขาได้ดูแล้วไงงั้นเราพอแค่นี้ พูดเลย อากาศมันร้อนมาก ตัวมึงร้อนมาก ตัวกล้า มันร้อน เลยะ มันลุ้นอ่ะ อันนี้คือไม่ได้ถ่ายใช่ไหม4 ชั่วโมงแล้วมั้ง มา น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงจบไปแล้วนะครับกับ EP ที่ 9 ทะเลในฝันของทุกคน ที่คนรอคอยมานานมากนะครับ เชื่อเลยว่า ฟินจริงหลากรสอยู่นะ มีทั้งแบบโมเมนต์ที่หวานเสียวได้ไหมใช้คำว่าเสียวได้ปะ ตื่นเต้น แซ่บเต้นอะไรเงี้ย แล้วก็มีโมเมนต์ที่แบบตอบโจทย์กับสิ่งที่แบบว่าอึดอัดมาไม่เข้าใจมาตั้งนาน เป็น แล้ว ความประทับใจของคนดูด้วยนะ การปลดล็อกของตัวละคร2 คนที่แบบแท้จริงเลยแบบมีการบอกรักกันด้วย ก็คือตอนเนี้ยรักแล้ว ก็คือยอมรับแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยนะคิดนะคือสเต็ปต่อไปคือการจะแบบเปิดตัวกับคนอื่น พ่อ ใช่ไหม พ่อ กูพูดถูกไหมไม่ได้หรอ เนาะพอแล้ว มาแล้ว มันไม่ได้ไง ไม่ได้ มันแบบมันอยู่ตรงเนี้ย ในฐานะเป็น acting coach รู้สึกยังไงกับ EP นี้บ้าง ติดไหมเอาเรื่องที่ติดก่อน เรื่องเดียวติดเรื่องเดียว เรื่อง เรารู้สึกว่าตอนถ่ายตอนนั้นน่ะน้องคิวที่5มั้ง อ๋อเหมือน คือทุกคนจะต้องแบบจัดคิวเพื่อไปกระบี่ให้ได้ก่อนเพราะว่าณตอนนั้น คือมันแบบ ไม่งั้นมันเดี๋ยวเป็นไฮซีซั่น มันอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือโลตอนถ่ายตอน ใช่ โล ใช่ ใช่ไหม มันต้องไปในจังหวะที่มันแบบเซฟที่สุดเพื่อที่จะถ่าย เซฟ ซีรีส์ เงิน ต่อไปให้จบอะไรเงี้ยแล้วพอไปถึงตอนนั้นอ่ะตอนเราไปทำอ่ะเรารู้สึกว่าด้วยระยะเวลาด้วยอะไรก็แล้ว แต่ที่มันทำให้แบบว่ามีอุปสรรคมากมาย เราก็เสียดายเราคิดว่าน้องจริง ๆ น้องทำได้มากกว่านี้ คือกล้าไปถึงว่าถ้าเขาเล่นซีรีส์กันมามากกว่านี้ แล้วได้อยู่ด้วยกันมากกว่านี้จะ มัน น่า ก็ จะ จะ ถ่ายทอดได้ดีกว่านี้ ใช่มันก็จะ ใช่ไห ถ่ายทอดได้ดีกว่านี้ แต่ว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้วนะ ไม่มีใครรู้เลยนะว่าเพิ่ง ก็บอกแล้วไง จะถ่ายก่อน acting coach คือโลภไง โลภ มันก็คือโลภคือตอนนี้เราเห็นนะน้องมีพัฒนาการในการแบบ การแสดง ในการแสดงที่ดีขึ้นตามลำดับ แต่คนดูเชื่อเลยนะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมานานแล้วอะเหมือนที่เขาเจอกันมานานแล้วอ่ะ มันถามว่าเสียดายเรื่องนี้ไม่เสียดายแต่มันก็คือไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีไงพอไปถึงปุ๊บเราย้อนกลับไปดูตอนนั้นเราเหนื่อยมากกับ NC อันเนี้ยถ่าย4 ชั่วโมงแล้วน้อง แกเหรอ ขยี้กัน4 ชั่วโมงอะ พี่หน้าแต่กูเห็นปากแดงเลย แดงไปหมดเลยอ่ะ ขยี้กัน4 ชั่วโมงสิ่งที่ทำคือพอเล่นไปรอบหนึ่งอะตกใจน้องตกใจกับอารมณ์ ใคร เข้าใจไหมทั้งคู่พอมันถึงก็จะมีศาสตร์ที่เรียกว่า relaxation หมายถึงว่าทำตัวเองให้ผ่อนคลายที่สุดแล้วเข้าไปใช้อารมณ์อย่างเดียว ไม่ พ ต้ อ องกั เข้าง ไป วล ปุ๊บ ใช่ไหม อารมณ์น้องอ่ะมันไปถึงขั้นที่แบบว่ามันขึ้นไปถึง ตัวเองช็อก จุดที่ตัวเองแบบใช่ซีนนี้มันต้องอารมณ์นี้ แต่เข้าใจประเด็นว่าณตอนนั้นมีคนยืนดูอยู่เป็นแบบหลายสิบอ่ะแล้วสักพักหนึ่งตัวนักแสดงอ่ะเป็นทุกคนนะเป็นทุกคนนักแสดงทุกคนอยู่ดีก็ติ้งได้ขึ้นมาว่าแบบ มีคนดูอยู่ มีคนดูอยู่ แล้วหน้ามันออกเลยใช่ปะ หน้าออก มันก็จะเหวอเลย ออกแบบ ใช่ไหม ออกแบบผลักอย่างเงี้ยทั้งคู่แบบกึ๊บแล้วก็ต้องนั่งกลับเข้าไปใหม่แล้วพูดว่าฟังสิ่งที่ทำคือต้องปิดทุกคนหมายถึงว่าทำยังไงก็ได้อยู่2 คนให้ได้ก่อนแล้วค่อยแบบค่อยเล่นสุดท้ายพอมันออกมาอย่างนั้นนะเราไม่สามารถทีวินสามารถบล็อกกิ้งเดี๋ยวไปอย่างนี้ไปแบบนี้ ได้ ไปแบบนี้ไปแบบนี้ทำตามกล้องให้กล้องไปเพราะสุดท้ายอ่ะพอตอนเล่นอารมณ์มาจริงๆอ่ะการจังหวะขึ้นจังหวะลงมันแบบไม่มีแล้วอ่ะมันกลายเป็นแบบน้องใช้ความรู้สึกไปถึงขั้นนั้นแล้วชีวินก็จะดูความเซฟของน้องว่า ถ้ามันเกินเลยไปทำความรู้สึกแล้ว ก็คัด เขาจะคัด ก็ปล่อยไปเลย ใช่ ให้มันไหลไป เธอ ใช่ เมา ใช่ ได้ไหมเขาไปถึงไหนอะ คือโอเคพอมันมีความรู้สึกแบบนั้นขึ้นมา สิ่งที่ทำคือมือความเป็นมนุษย์ปกติมันก็จะมันก็จะไปแบบจุด แต่ว่าเราก็จะบอกว่าพอไปเทสถัดไปพอชีวินเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันดำเนินไปที่มันไม่ดีอ่ะชีวินจะคัด แล้วให้เริ่มใหม่ เอาใหม่ เพราะว่ามัน ไม่ได้ เพราะมันเกิน มันต้องใช่สุดท้ายมันคือการแสดง มันอย่างนี้เลยเนาะแบบ ใช่เราเซฟกันหลายอย่างจนถึงขั้นที่แบบว่านั่งจับมือกับชีวินแล้วบอกว่ามึงเชื่อใจกูเชื่อใจมึงนะสิ่งที่ทำคืออยู่ตรงนั้นน่ะกูฝากดูอินเนอร์ให้ด้วยนะเพราะชีวินก็คือในการแสดงมาสมออกมาชีวินก็จะรู้ว่าแบบอินเนอร์เป็นยังไงเลยจับมือกันแล้วแบบมึงไปอยู่หน้ามอนิเตอร์แล้วดูองค์รวมทุกอย่างกูจะอยู่ตรงนี้ อยู่หน้าน้อง อยู่ ใช่ไม หน้าน้องแล้วนั่งอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้แล้วว่านักแสดงของเราหรือลูกศิษย์ของเราอารมณ์ไปไหน โอเคเพราะเราอยู่ใกล้มาก ปุ๊บเพราะฉะนั้นเรากับชีวินมีสิทธิ์คัดได้ทั้งคู่ ช่วยกัน ใช่คือแยกเลย ช่วยกันละ เราพี่ออฟก็คือบอกในสิ่งที่เอาจริงพี่ออฟใส่ใจในแฟนคลับมาก มาก เขาจะรู้เลยว่าอันไหนที่แฟนคลับรอ อันไหนที่แฟนคลับไม่ชอบ เขาจะแบบเขาจะเลคคอมเมนต์เขาจะคอนดิชันไว้ว่าสิ่งจำเป็นต้องมีใช่แล้วเขาก็จะดูแล้วก็เล่น แต่ว่าทุกคนก็คือเซฟหมดกล้องก็คือเซฟผู้ช่วยผู้กำกับ2 คนต้องยืนคนละมุมชีวินเป็นผู้กำกับแล้วก็จะมีผู้ช่วย1กับผู้ช่วย2ถ้าซีนนี้อยาก
ให้เป็นเบสซีนในรูปแบบอารมณ์จริงๆจำเป็นต้องทำให้น้องก้าวกระโดดไปถึงอารมณ์นั้นเหมือนแบบฮอลลีวูดอย่างเงี้ยเขาปล่อยให้นักแสดงไปถึงอารมณ์นั้นบางทีถึงขั้นเลยเถิดเลยนะใช่ฮอลลีวูดเป็นอย่างนั้นแต่ของเราพอมันสังคมไทยมันไม่ได้ติดกับวัฒนธรรม พอไม่ได้ปุ๊บที่เราทำได้มากที่สุดคือต้องเซฟทุกวิถีทางงานจะออกมาไม่ดีเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าต้องเซฟแล้วพอมันไปถึงจุดนั้นมันก็คือมันไปได้สวยอารมณ์มันได้พลังงานมันได้เรากล้าชอบเรียกซีนแบบนี้ว่าพลังงานเพราะมันปลดปล่อยกันออกมาพลังงานปุ๊บน้องต้องกอดกันก่อนทำทุกอย่างก่อนตั้งสติกันนานไหมกว่าจะเริ่มตั้งสติเอาแค่บล็อกกิ้งมันก็เยอะแล้วบล็อกกิ้งคือการบอกว่าจากนี้ไปนี้อยากมีภาพนี้นู่นนี่นั่นแล้วน้องก็ต้องซ้อมเขาต้องจำซ้อมใช่น้องต้องซ้อมแบบนั้นไปประมาณชั่วโมงนึงก็คือทำวนเนี่ยไปเรื่อยๆใช่ทำซ้อมเป็นเพราะว่าสุดท้ายเวลาเราลงไปเล่นแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่อารมณ์ถูกยังไม่ใส่อารมณ์ตอนเราลงไปเล่นถ้าเราต้องมานั่งคิดว่าจากไหนไปไหนอารมณ์เราจะไม่ออกจริงอารมณ์เราจะไม่ออกเพราะมันจะใช่เอางี้นักแสดงยากมากเลยนะทุกคนอันนี้เราบอกในฐานะที่เป็น acting coach 1นักแสดงต้องจำบทให้ได้อันนี้ยากมาก2นักแสดงต้องจำบล็อกกิ้งให้ได้3นักแสดงต้องรู้สึกกับมัน4มันที่เขาเรียกว่า continue ที่เราไปบอกกันเรื่องถูกคนไม่คอนเราพูดกันตรงๆว่านักแสดงต้องจำหมดเล่นเทคนี้ไปเทคนี้พอจากแคบเป็นกว้างต้องเล่นนักแสดงต้องเล่นเหมือนเดิมแต่ว่านักแสดงทีมนี้คือไม่ยากถูกไหมไม่เหนื่อยเขามาแต่แรกเลยไม่เอาจริงๆมันเหนื่อยตรงที่ว่าเขาทุกคนใหม่แล้วมันไม่ได้เหนื่อยตรงที่น้องไม่ฟังแต่มันเหนื่อยตรงที่ว่าน้องต้องเจออะไรใหม่ๆในชีวิตตลอดเวลาและตอนนั้นสิ่งที่ทำคือมันไม่เป็นอย่างนี้คนเข้าใจได้ว่าน้องใหม่คนเข้าใจได้ว่าน้องเล่นเรื่องแรกไม่ใช่ประเด็นคือของเราวางไว้ว่าไม่ดีคือไม่ดีไม่อย่ามาแก้ตัวว่าน้องใหม่ไม่ให้แก้ตัวตัดเขาใหม่ออกไปคุณมาปุ๊บเป็นนักแสดงเรียกว่ามืออาชีพถ้าคุณเล่นไม่ดีคุณโดนว่าเล่นไม่ดีมาเลยสุดท้ายน้องจะพัฒนาไปอีกเรื่องนึงไม่เป็นไรคือน้องไม่ได้เล่นซีรีส์วายอยู่แล้วจบชีวิตต้องเล่นต่อดีบางคนคือเป็นเรื่องที่2บางคนคือเริ่มใหม่เริ่มต้นชีวิตเขาแสดงว่าพวกคุณมีผลในการคอมเมนต์ในรูปแบบดีๆนะแบบรูปแบบที่ให้กำลังใจและรูปแบบที่ให้เขาพัฒนาเธอคิดถึงก้าวต่อไปของนักแสดงด้วยว่าต่อไปเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าพวกเขาครูไงเพราะพวกเขาคือลูกศิษย์ฉันไงใช่ไงมันดีเขาไม่ได้เป็นลูกค้าหรือคนจ้างเพราะไม่งั้นฉันจะสอน10 ครั้งแล้วก็ไม่ก็สนใจดีสิ่งที่ทำคือมาปุ๊บหลังจากนี้ลูกศิษย์คือลูกศิษย์กลับมาถามได้บางทีเอาจริงเซนส์ไปนู้นมากลับมาพูดว่าพี่ก้าเนี่ยผมไปเล่นเรื่องนี้มาเขาแบบกลายเป็นว่าเขากลับมาสอนเราอีกยิ่งเรามีประสบการณ์จากเด็กเยอะเท่าไหร่เราก็ไปสอนคนอื่นได้ดีขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยเธอได้รับมาเองด้วยใช่แลกเปลี่ยนเนาะใช่มันเป็นแอคชั่นเรีแอคชั่นเว้ยเราให้เขาไปทีนี้เขาให้กลับมามันอีกแบบนึงแต่มันอาจจะแบบมันมีประโยชน์กับเรามากขึ้นอีกเอางี้เอาจริงภาพรวมที่กระบี่พอใจใช่ไหมพอใจนี่เดี๋ยวไปอีก EP นึงก็ยังอยู่ทะเลอยู่ซึ่งเขาก็โอเคว่ายน้ำรู้ได้ไงว่ามีว่ายน้ำมึงทำได้ไงกูรู้เองต้องว่ายน้ำแหละก็ว่ายทะเลไงก็เล่นทะเลก็ต้องเล่นทะเลป่ะไปทะเลปีนเขาอะไรอย่างงี้ปีนเขาปากกาเราต่างคนก็ต่างตีมคือถ้าพูดมากกว่านี้คือจะหมดแล้วนะแต่ถ้าลมแรงเราก็ชักว่าวกันไปว่าววิ่งใช่เพราะมันแบบลมแรงใช่เมาขาดเลยนะเมาขาดตัดเดี๋ยวจะปิดจบไหมปิดจบจะมีอะไรพูดอีกไหมจบแล้วยังสนุกอยู่เลยสนุกอยู่เลยเหรอคือนั่งตรงนี้ไปถึง EP 10เลยได้ปะมาอีกปะมาได้นะเทปหน้ามาได้เธอใกล้ๆถ้ามาได้ถ้าว่างมานี่แหละเดี๋ยวลากชีวินมาด้วยโซฟาไม่พอเลยต้องนั่งหลังนั่งหน้ากูนั่งหลังเดี๋ยวจะพยายามชวนมาสนุกเธอเหมือนมากับเพื่อนอ่ะแล้วก็ไปเล่นแต่คือคนดูเขาจะได้รู้ได้ว่าเบื้องหลังทำงานยังไงนี่ไม่เคยมีใครรู้นะถ้าคนเบื้องหลังไม่มาออกกล้องอย่างเงี้ยแล้วเราฝากได้ปะถ้าอยากฝากเราฝากให้เปิดใจเพราะบางทีแต่ละอันหมายถึงว่าแต่ละคู่โดนวางทาร์เก็ตมาของมันอยู่แล้วทาร์เก็ตหมายความว่าไงทาร์เก็ตหมายถึงว่าเป้าหมายที่คนจะดูYIU โดนวางไว้ว่าทุกกลุ่มจะต้องชอบหมายถึงว่าคนดูทุกกลุ่มจะต้องชอบเป็นสายฟ้าซนที่ต้องเป็นแบบมุ้งมิ้งหน่อยเราชอบฝั่งเนี้ยเอาไว้น่ารักมุ้งมิ้งเป็นป๊อปปี้เลิฟอีกฝั่งนึงเอาไว้เอาจริงๆมันชีวิตหนังชีวิตเราว่าชีวิตเอาจริงๆแรงกว่านี้อันนี้ชีวิตจริงเทียบกว่านี้อีกจริงชีวิตจริงแรงกว่านี้คือที่สุดแต่โอเคมันก็ต้องอยู่ในระบบกระบวนการที่มันแบบว่าพอดีพอจะถ่ายทอดออกมาให้เป็นแบบซีรีส์ออกมาได้เราก็มีการตัดออกอยู่แล้วก็พยายามเซฟน้องให้ทุกคนไม่ต้องกลัวที่เห็นออกมาก็คือตัดเพื่อดูแล้วทุกคนพยายามดูแล้วว่าดีโอเคแล้วนะใช่เพราะว่าเขาก็อยากทำให้อินเตอร์ขึ้นซึ่งก็โอเคเรารู้สึกว่าทุกอันที่ทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอน
อนเนี้ยมันแบบว่ามันเกินการความคาดหวังอะ ชื่นใจเราไหม ชื่นใจอยากคือทำไปได้เรื่อยๆตอนนี้สนิทกับน้องแบบถึงขั้นที่แบบว่าเราคุยกันแบบทุกเรื่องอยู่แล้วเพราะมัน ปรึกษากันเรื่อง ใช่ นู่น ใช่ นั่นนี่ละ ปี้นะพอหลังจากหลังกล้องเสร็จอะเธอเหมือนกับได้ลูกเพิ่มอะ ใช่ตอนนี้ ได้ ลูก น้ คือ อง เยอะ ได้ มาก อะไรอย่างเงี้ย ลูกคือเยอะมากจะร้องไห้เหรอ ใจเย็นนี่ก็ เออ นี่เป็นในฝั่งของเบื้องหลังเนาะที่มาพูดถึงการทำงานนะครับ ใช่ แล้วก็ความรู้สึกต่างๆ ที่ทุกคนต้องเจออะไรอย่างเงี้ ใช่ ย กว่าจะมาเป็นนักแสดงคนหนึ่งหรือแบบเป็นบทตัวละครตัวหนึ่งมันยากขนาดไหนกว่าจะเกลาออกมาได้ จริงเอาจริงถ้าทุกคนลองย้อนกลับไปต้นคลิปนะ แล้วก็ฟังมาใหม่ถึงทุกคนมันยาวนานมากเลยนะ เออ คือแล้ววันนี้ก็ไม่หมด มันต้องเคปทิปหน้าก็มาอีก ต้องมา EP 10ต้องมา ชีวินต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วกูดันรับปากไปแล้ว จริงๆอะอยากให้นักแสดงมาแต่เข้าใจช่วงนี้มันไม่ควรมาเจอคนเยอะ จริงนะว่าลืม ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็นะมันก็คือ มันใกล้ตัว มันก็ เรื่อย มันก็คือมีเรื่องราวมากมายมันพอมีโควิดเข้ามาเดี๋ยวมันคงต้องมีอะไรที่มันแบบ ใช่ใช่ เกิดขึ้นอะไร ดราม่าอีก ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอุ๊ยดีใจอ่ะสวยละดีใจไหมได้มาพูดในสิ่งที่ตัว ดี เอง ใจไม่มีใครเชิญเลย โอ้ยคือเรา ไม่ วันนั้นมีคนแท็กคือมา ใช่ก็เลยไม่เราเป็นคนพิมพ์เข้าไปก่อนเอง ใช่ เราว่าอยากมา มา ดีใจนะ เหมือน บอกออฟเลยว่า เหมือนพี่ท็อปเรียกไปหลายรอบแล้วก็เลยแบบเรียกกูแหละเดี๋ยวกูไปแหละ ใช่ก็รู้จัก ก็ดีนะ แค่ มันก็รู้ เอาจริงที่วันนี้มาได้ เพราะว่างานตอนกลางคืนแคนเซิลไม่เหลือแล้ววันนี้เรียกเลยแคนเซิลหมด ตอนนี้งาน หมดเลย นาะ โควิด ด้วยโควิดไงแต่ก็ต้องเข้าใจแหละ ต้องเข้าใจก็ขอบคุณครูก้านะครับ ครับ ที่มาร่วมสร้างสีสันเนาะมาบอกกล่าวหลายๆอย่างใน EP นี้แล้วก็ในเรื่องนี้นะครับ Why Are You The Series นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันอีก โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาทำให้เห็นมุมมองต่างๆเกี่ยวกับการทำซีรีส์เรื่องหนึ่งนะกับการแบบจะสอนคนหนึ่งออกมาได้ให้แบบแสดงเป็นนู้นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากสนับสนุน สนับสนุนด้วยครับ ใช่ดูนะครับดูสดวันศุกร์นะครับทางช่องวันเนาะ31นะครับแล้วก็รีรันที่ไลน์ทีวีประมาณเที่ยงคืนปะ เที่ยงคืน เที่ยงคืน15ใช่แล้วก็มาดูรีแอคนะครับของเราแล้วก็ของทุกๆช่องนะด้วยกันนะครับวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะบอกใน Twitter นะครับ ได้ว่ามาวันไหนอันนี้คลิปนี้น่าจะลงพรุ่งนี้แหละ เพราะเอียตัดเก่งมาก เดี๋ยวตัดเลย งั้นตัดเลย โอเค ก็งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ ได้ นะครับ เลย YouTube เนี่ยนะครับ แล้วก็ใน Twitter นะวันนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ไม่พูดแล้ว โอเค งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคุณไม่เดี่ยวคนเดียวบนโลกใบนี้นะครับ ยังมีเราอยู่ด้วยนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะมึง